1 2 3ท่านเจ้าของรถนะครับเจ้าของรถกอไก่บอใบไม้2902เชียงใหม่เลขทะเบียนกอไก่บอใบไม้2902เชียงใหม่เปิดกระจกรถไว้ครับขอความกรุณาเจ้าหน้าที่ท่านเป็นห่วงนะครับเปิดกระจกระบายลมแต่ระวังจะมีคนมาระบายของนะครับขอกรุณาไปปิดกระจกรถนะครับเพื่อความเจ้าหน้าที่จะได้สบายใจขอบคุณครับ
1 2ท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านครับวันวันนี้นะครับเหลืองานมงคลที่สำคัญก็คือว่าเวลา 18 นาฬิกาพระสงฆ์จะได้โปรดเมตตาเจริญพุทธมนต์ฉลองสมโภชจุลกฐินนะครับแล้วก็เวลา 19 นาฬิกาเมตตาธรรมหลวงปู่บัวเกตพระครูวิบูลย์ธรรมกิจจะได้มาโปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาในเวลา 19 นาฬิกาก็ขอแจ้งแก่ท่านศรัทธาสาธุชนที่ศาลาปฏิบัติธรรมชั้นล่างนะครับทั้ง2 รายการทั้ง 18 นและก็ 19 นนะครับเผื่อท่านศรัทธาสาธุชนมาแล้วพอมาทราบข่าวหลายท่านบอกว่าต้องกลับไปบ้านเตรียมตัวเพื่อที่จะมาฟังหลวงปู่ท่านให้อาหารใจให้ยารักษาใจนะครับก็ 18 นาฬิกาเริ่มแล้วก็ 19 นาฬิกานะครับฟังพระธรรมเทศนาหลวงปู่บัวเกตท่านเป็นพระมหาเถระรูปหนึ่งของเมืองไทยเราเป็นพระมหาเถระที่มีผู้เคารพนอบนบบูชาคุณงามความดีของพระคุณท่านมากนะครับในวันที่ 4วัดเราทอดวันที่ 3วันที่ 4หลวงปู่บัวเกตก็มีศรัทธาสาธุชนจัดกฐินถวายท่านตามกำหนดการก็คือเวลา 7:30 น.ถวายภัตตาหารเช้านะครับที่วัดบางกืดกิตติธรรมเสร็จแล้วจะได้อัญเชิญองค์พระพุทธรูปพระประธานประจำอุโบสถขึ้นประดิษฐานบนแท่นเพื่อสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาถวายวัตถุทายทานเสร็จแล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นการถวายกฐินนะครับกฐินประจำปีบางกืดกิตติธรรมแด่คณะสงฆ์โดยมีหลวงปู่บัวเกตเป็นประธานสงฆ์วัดบางกืดกิตติธรรมท่านใดจะไปร่วมอนุโมทนาก็ตามเวลาดังกล่าวนะครับไผลืมวอลืมอย่ามาลืมวอนี่แปลได้หลายอย่างเนอะอันนี้วอบอกข่าวลืมละหายแล้วก็มีเรื่องนะครับเอาเก็บไว้ให้เปิ้นก่อนเนอะครับเวลา 18 นาฬิกาเริ่มเจริญพุทธมนต์นะครับทางวัดฝ่ายหินสถานีวิทยุกระจายเสียงสำนักงานพุทธศาสนาเผยแผ่ธรรมก็จะได้มาถ่ายทอดสดแต่เจ้าเปิ้นก็มาถ่ายทอดสดละกำละแล้วก็วันนี้เริ่ม 18 นาฬิกาแล้วก็ 19 นาฬิกาฟังเทศนะครับสถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนานะครับจะมาถ่ายทอดสดพี่น้องฟังวิทยุได้รับฟังนะครับแต่เจ้าเพิ่นบอกขึ้นผมลืมไปเห็นละหลวงพี่วัดฝ่ายหินกำลังเตรียมตี
เจ้าของรถนะคะอ่ายอยักษ์เหรอขอไข่สอบริสีเนาะ7084นะคะ ขอให้จับที่รถที่จอดอยู่ที่ป่าช้านะคะสุสานช้างเผือกอะนะคะ ที่จอดรถไว้นะคะขอไข่ว่าไม่ไม้เหรอสอบริสี7084ขอความกรุณาไปอ่าขยับรถนิดนึงนะคะ ขอความกรุณาไปขยับรถนิดนึงนะคะรถยนต์ขอไข่สอบริสี7084นะคะ ขอความกรุณาด้วยนะคะ เพราะว่าขยับรถนิดนึงขอบคุณค่ะ
1 2 3ครับขออภัยท่านพระมหาเถรานุเถระประสงค์สมณเณรท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านขณะนี้เวลา 17 นาฬิกาเศษนิดหนึ่งตามกำหนดการนั้นกำหนดไว้ว่า 18 นาฬิกาจะได้มีพิธีเฉลิมฉลองสมโภชองค์กฐินนะครับซึ่ง 18 นาฬิกาจะได้ประกอบพิธีฉลองสมโภชนั้นพระสงฆ์จะได้โปรดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์ที่บนศาลาปฏิบัติที่ในศาลาปฏิบัติธรรมชั้นที่1นะครับท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่ตั้งใจที่จะมาร่วมคุณงามความดีร่วมบำเพ็ญบุญในส่วนนี้ขณะนี้ 17 นาฬิกาเศษนิดหน่อยก็จะเป็นเวลาที่ถ้าจะพูดว่าเตรียมตัวการเตรียมตัวก็คือรับประทานอาหารเข้าใจว่าทางวัดคงเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้กำลังกายนะครับได้กำลังกายแล้วจะบำเพ็ญบุญเป็นกำลังใจครับก็ได้รับความเมตตาธรรมจากท่านพระเถรานุเถระได้มาจำวัดหลายรูปนะครับจำที่วัดเช่นหลวงพ่อพระครูสุจินานุวัตรหลวงพ่อหนูพินเดินทางมาจากจังหวัดอุดรหลวงพ่อบุญหนักจากดอยอ่างขางนะครับแล้วก็มีท่านหลวงพ่อถนอมเจ้าคณะอำเภอจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็โปรดเมตตามาแล้วนะครับทางนี้ก็คงจะมีอีกหลายรูปที่จะได้โปรดเมตตาศรัทธาสาธุชนทั้งหลายโดยการมาจำวัดณวัดสันติธรรมแห่งนี้เพื่อโปรดร่วมในการเจริญพุทธมนต์ฉลองสมโภชองค์จุลกฐินในวันนี้ตลอดทั้งวันท่านตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาพิธีในการบวงสรวงเทพยเจ้าเหล่าเทพธิดาจนกระทั่งมีพิธีเปิดโดยประธานฝ่ายคฤหัสถ์คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จนกระทั่งบัดนี้มีผู้มาบำเพ็ญบุญในการร่วมบริจาคยอดจุลกฐินถือว่ามากมายพอสมควรนะครับนอกจากจะมีการทอดกฐินในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับยังมีต้นเงินที่ท่านทั้งหลายได้เห็นป้ายเช่นจะทอดผ้าป่าสร้างอุโบสถที่ประเทศเยอรมนีนะครับเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกสู่ต่างประเทศซึ่งในสมัยเมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้วพระพุทธองค์ได้เสด็จตามป่าเขาลำเนาไพรแสดงพระธรรมเทศนาก็คือการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จของพระองค์ท่านนะครับเริ่มตั้งแต่ทรงแสดงธรรมกันแรกแก่คนเพียง5 คนเราเรื่อยมาจนกระทั่งมีพุทธบริษัทพี่น้องชาวอินเดียชาวพรตะนั้นนับถือพระพุทธศาสนาจนกระทั่งพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานผ่านพ้นมาประมาณไม่กี่ร้อยปีก็ถูกทำลายจะเรียกว่าทำลายได้เลยก็คือจากศาสนาอื่นนะครับใช้วิธีทำลายพระพุทธศาสนาด้วยการบังคับด้วยการหลายๆประการด้วยกันจนกระทั่งมีการฆ่ามหาวิทยาลัยนาลันทามีฆ่าพระนักศึกษาเป็นหมื่นๆนะครับก็ทำให้พระพุทธศาสนานั้นทรุดลงนะครับจนกระทั่ง พระเจ้าอโศกมหาราชได้พัฒนาพระพุทธศาสนาประมาณปีพศ200 กว่านะครับหลังจากที่ได้พัฒนาแล้วก็เห็นว่าพระพุทธศาสนาอยู่ในประเทศอินเดียคงไม่นานเท่าไหร่ก็เป็นตามที่พระองค์ทรงดำริคิดก็ได้ทำการสังคายนาคือปรับปรุงพระธรรมวินัยให้ดีขึ้นแล้วก็ส่ง
พระสงฆ์ออกประกาศศาสนาต่างประเทศก็คือต่างประเทศออกจากประเทศอินเดียประเทศไทยเราก็เป็นสายหนึ่งที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้ทรงพระอรหันต์ในสมัยนั้นนะครับคือพระโสนอุตระเข้ามาในประเทศไทยเรียกว่าสุวรรณภูมิตั้งแต่พม่าลังกาเขมรประเทศไทยรวมเรียกว่าสุวรรณภูมิพระพุทธศาสนาก็มาเจริญรุ่งเรืองในสายนี้มากเป็นที่รู้จักจะเห็นได้ว่าพระพุทธศาสนาสายประเทศไทยเขมรพม่ามั่นคงครับสายอื่นๆอย่างเช่นประเทศลังกาแม้พระอรหันต์คือน้องลูกชายของพระองค์นะครับก็ไปเผยแผ่ที่ลังกาไม่นานลังกาก็หมดจนกระทั่งได้มาขอพระเถระจากเมืองไทยไปเผยแผ่ในลังกาส่วนประเทศไทยเขมรลาวพม่าก็ยืนยงคงทนอยู่มาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งอาบัตินี้นะครับพระสงฆ์จากประเทศไทยได้หลวงพ่อไปมาแล้วไปแอวดอยปุยพระสงฆ์จากประเทศไทยได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาออกไปสู่ต่างประเทศนะครับมากมายปัจจุบันนี้ไม่ว่าประเทศใหญ่ๆมีผู้เคารพนับถือพระพุทธศาสนานั้นมากพอสมควรเช่นอเมริกาเยอรมันนะครับอังกฤษก็มีไม่น้อยเหล่านี้ทำให้พระพุทธศาสนาแผ่กระจายออกไปสู่ต่างประเทศวันพรุ่งนี้หลวงพ่อพร้อมทั้งหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์พร้อมทั้งศิษยานุศิษย์ทั้งหลายจะได้ทอดผ้าป่าน้อมถวายสร้างนะครับในวัดในประเทศเยอรมนี1 กองนะครับและอีกกองหนึ่งเป็นการทอดผ้าป่าเพื่อส่งเสริมสนับสนุนอุปถากในมูลนิธิสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลสงฆ์มหาราชนครเชียงใหม่นะครับซึ่งได้ทำการเปิดโรงพยาบาลไปเมื่อเดือนก่อนนี้นะครับรักษาพระสงฆ์โดยตรงปัจจุบันนี้พระสงฆ์ทั่วภาคเหนือนะครับก็มาตรวจมารักษาที่โรงพยาบาลนี้โดยที่ไม่ต้องไปปนกับพี่น้องประชาชนชาวบ้านอุปถากดูแลโดยหมอพยาบาลโดยเฉพาะรับบุรุษพยาบาลเพิ่มขึ้นมากมายนะครับก็ทำให้พระสงฆ์นั้นได้เข้ามารักษาโรงพยาบาลสงฆ์มหาราชนครเชียงใหม่นี้ปัจจุบันนี้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า30-40และเข้าพักรักษาโรคนอนพักจำวัดรักษาโรคอยู่โดยพระอาวุโสบ้างพระที่มีอาพาธหนักบ้างนี่ก็รู้สึกจะนอนโรงพยาบาลอยู่นั้นคงไม่ต่ำกว่า10นะครับอันนี้ก็มูลนิธิได้อุปถัมภ์ค้ำชูทุกอย่างทั้งค่ายาค่าปัจจัย4ทุกประการนะครับอันนี้ก็พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าบุคคลผู้ใดได้ปฏิบัติภิกษุผู้เป็นไข้บุคคลผู้นั้นเหมือนกับได้ปฏิบัติเราคือพระตถาคตนั่นเองเพราะฉะนั้นศรัทธาสาธุชนวันพรุ่งนี้จะได้ทอดจุลกฐินซึ่งหายากในการที่จะมีการจัดนะครับแล้วก็ได้ทอดผ้าป่าข้ามน้ำข้ามทะเลไปประเทศเยอรมันแล้วก็ได้ทอดผ้าป่ารักษาโรคอาพาธของพระสงฆ์ด้วยนะครับพร้อมกันนั้นในค่ำคืนวันนี้ได้รับความเมตตาสูงส่งนะครับจากหลวงปู่บัวเกศหรือในราชทินานามว่าพระครูวิบูลย์ธรรมกิจนะครับวัดปางกืดจิตติธรรมจะได้โปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาหลวงปู่บัวเกศนั้นเป็นพระมหาเถระที่ในขณะนี้มีศรัทธาสาธุชนทั้งหลายให้ความเคารพนอบนบบูชาทั้งในและต่างประเทศมีผู้มาบำเพ็ญบุญนะครับให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาที่วัด
ปางกืดมิได้ขาดพระคุณท่านเป็นพระสงฆ์ผู้มีบารมี เป็นผู้มีพรหมวิหารธรรมอย่างสูงส่งท่านอยู่ชลบุรีเป็นคนชลบุรีสร้างวัดช่องลมเสร็จเรียบร้อยท่านขึ้นมาตามป่าเขาลำเนาไพรมาอยู่ที่ปางกืดกิตติธรรมเมื่อปี 2500ประมาณ 22-23 อยู่นั่นหลายปีแล้วท่านก็ไปที่แม่ลาน้อยไปสร้างวัดที่อำเภอแม่ลาน้อยบ้านปางหลังจากนั้นสร้างวัดบ้านปางเสร็จแล้วท่านก็ลงไปทางเพชรบุรีสร้างวัดทางเพชรบุรีย้อนขึ้นมาสร้างวัดอีกวัดหนึ่งที่สุโขทัยสำเร็จเรียบร้อยและก็ขึ้นมาอยู่ปางกืดรอบที่2นี้ก็ได้พัฒนาสำนักสงฆ์ปางกืดนะครับจนได้สิทธิ์ที่ดินนะครับได้สร้างวัดประกาศเป็นวัดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้สร้างขณะนี้กำลังสร้างสิ่งที่สำคัญในทางพุทธศาสนาคืออุโบสถและก็องค์พระเจดีย์นะครับและได้รับตั้งชื่อวัดปางกืดนี้ว่าวัดปางกืดกิตติธรรมนะครับปางกืดกิตติธรรมเดิมชื่อว่าวัดคูหาผาสุกนะครับสำนักแห่งนี้วันนี้หลวงปู่ท่านจะได้โปรดเมตตามาแสดงพระธรรมเทศนา
เอ่อท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านครับวันนี้นอกจากพระสงฆ์แสดงเจริญพุทธมนต์ตอน 18 นาฬิกาแล้วก็หลวงปู่บัวเกตแสดงพระธรรมเทศนาในเวลา 19 นาฬิกาแล้วพิธีประเพณีนิยมอีกอันหนึ่งก็คือการกวนข้าวทิพย์นะครับท่านใดจะเป็นผู้กวนข้าวทิพย์ท่านใดจะเป็นผู้กวนข้าวทิพย์กรุณามารับอุโบสถศีลนะครับมารับอุโบสถศีลก็คือศีล8นะครับตามธรรมเนียมประเพณีนิยมนะครับเพราะว่าการกวนข้าวทิพย์นี้เขาถือว่าเป็นของสิ่งที่สูงนะครับต้องการผู้รักษาศีลบริสุทธิ์นะครับเอาศีล8ด้วยนะครับกรุณามารับศีลท่านใดที่จะกวนข้าวทิพย์กรุณารับศีลเอาที่ไหนดีคุณแม่อ๋อตรงนี้เนาะครับมารับศีล8การกวนข้าวทิพย์จะกวนตอนไหนเห็นกำหนดการนั้นว่าตอนเจริญพุทธมนต์ด้วยใช่ไหม ตอนนี้อุปกรณ์พร้อมนะครับอุปกรณ์ในการกวนข้าวทิพย์จะมีขนมมีนมมีน้ำผึ้งน้ำอ้อยนะครับน้ำผึ้งน้ำอ้อยกะทิน้ำตาล ข้าวเนยนะครับข้าวถั่วงาโอ้พร้อมบริบูรณ์เลยวันนี้นะครับจะได้น้อมถวายเป็นพุทธบูชาในวันรุ่งขึ้นนะครับเป็นประเพณีนิยมเนื่องจากข้าวมัทุปายาตหรือข้าวทิพย์นี้เมื่อวันที่พระองค์จะ
เสียงฮัลโหลขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรพระสันติธรรมทุกรูปเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมงานจุลกฐินในวันนี้ขณะนี้ใกล้จะได้เวลาเจริญพุทธมนต์ภาคค่ำแล้วท่านใดที่ไม่ได้ติดธุระหน้าที่ในการทำงานต่างๆก็ขอเชิญเข้าสู่ศาลาปฏิบัติธรรมชั้นล่างเพื่อร่วมเจริญพุทธมนต์สมโภชองค์กฐินซึ่งในวันนี้มีหลวงพ่อพระครูประสิทธิ์คณารักษ์วัดแม่ปางเป็นประธานนำสวดขอนิมนต์พระภิกษุสามเณรวสันติธรรมนะครับได้เข้าสู่ศาลาปฏิบัติธรรมร่วมเจริญพุทธมนต์สมโภชองค์กฐินได้ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปนะครับครับท่าน พระเถรานุเถระขอกราบอาราธนาในศาลาปฏิบัติธรรมครับในศาลาปฏิบัติธรรมชั้นล่างนะครับขณะนี้พระเถระหลายรูปท่านได้โปรดเมตตาเพื่อจะได้นำท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย เจริญพุทธมนต์เป็นการฉลองสมโภชองค์จุลกฐินในค่ำคืนวันนี้แล้วพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกท่านครับขอเรียนเชิญนะครับขอเวลาสักนิดให้ท่านได้ขึ้นไปยังภายในศาลาในขณะนี้ตามกำหนดการนั้นเวลา 18 นาฬิกาจะเป็นการเจริญพุทธมนต์ฉลองสมโภชดังที่ท่านอาจารย์มหาอมรเทพได้แจ้งกับทุกท่านว่าตอนนี้ขอกราบอาราธนาพระสงฆ์สามเณรทุกรูปและก็ท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่สามารถจะไปร่วมเจริญพุทธมนต์ได้แล้วนะขณะนี้นะครับก็ท่านใดที่จะเป็นผู้กวนเข้าทิพย์ตอนนี้ขอเรียนเชิญรวมกันที่หน้าอุโบสถนะครับกวนเข้าทิพย์เนี่ยตอนใดเจริญพุทธมนต์ไปด้วยนะครับสวดท่านที่จะเป็นผู้กวนเข้าทิพย์ขอความกรุณามารับอุโบสถศีลด้วยรับอุโบสถศีลตอนเย็นนี่ไม่หนักใจเพราะว่าอิ่มกันมาแล้ว นะครับท่านผู้ตั้งใจที่จะมาฟังพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์และก็ฟังพระธรรมเทศนาพร้อมนะครับในขณะนี้ขอเรียนเชิญครับในศาลาปฏิบัติธรรมชั้นล่างนะครับอาจารย์เจริญตาคำหลวงพ่อถนอมวัดปังวัดแม่ปางเชิญมาที่ศาลาหอฉันครับกำลังไปครับแป๊บเดียว
ครับท่านศรัทธาสาธุชนขึ้นมานะโอ้ในศาลายังน้อยอยู่เนอะศรัทธาทุกเจ้าจะนักหรือศรัทธานะในศาลาตั้งลุ่มบนจะมาแล้ว ท่านศรัทธาอยู่ตรงลุ่มขึ้นมาเนอะมาเฉลิมฉลองพระสงฆ์จะได้โปรดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์นะครับท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านขึ้นมาเพิ่ม เพิ่มพลังทางกาย แล้วก็เพิ่มพลังทางกายเรียบร้อยนะครับแม่ต้อยเลี้ยงข้าวมันไก่น้ำปานะน้ำฟักทองก็มีนะครับเรียบร้อยแล้วก็มาเพิ่มพลังการทางพลังทางใจมาเนอะมีที่นั่งนะครับมีที่นั่งเรียบร้อยคนเฒ่าคนแก่นั่งมาได้ก็อี้นั่งได้เนอะนั่งเก้าอี้ ที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญบุญในส่วนที่เฉลิมฉลองนะครับเฉลิมฉลองสมโภชองค์จุลกฐินนะครับนอกจากทอดจุลกฐินในวันพรุ่งนี้แล้วเป็นงานใหญ่งานหลวงงานบ่ค่อยจัดกันที่ไหนเหมือนจะมีวัดจัดนะครับวันพรุ่งนี้จะได้ร่วมใจกันนะครับ ตอดจุลกฐินตอนนี้เปิ่นกำลังวันนี้วันค่ำเปิ่นจึงอีดฝ้ายแปลงเป็นฝ้ายเอาฝ้ายทอเป็นผ้าจะได้ตอดกฐินนะครับวันนี้หลังจากที่
ขอกราบอาราธนาท่านพระเถระนุเถระนะครับได้โปรดเมตตาเพื่อจะเจริญพระพุทธมนต์ตามกำหนดการนั้นในเวลานี้นะครับ18 นาฬิกาท่านพระสงฆ์จะได้โปรดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์นะครับตลอดทั้งท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายจะได้ฟังพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองจุลกฐิน ในค่ำคืนวันนี้หลังจากนั้นแล้วหลังจากที่เจริญพุทธมนต์แล้วพระเดชพระคุณหลวงปู่บัวเกตหรือในราชทินานามว่าพระครูวิบูลย์ธรรมกิจจะได้โปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาในเวลา19 นาฬิกาเพราะฉะนั้นในขณะนี้ขอกราบอาราธนาเมตตาธรรมท่านพระเถรานุเถระประสงค์ได้โปรดเมตตาลงมาเจริญพุทธมนต์เป็นการเฉลิมฉลององค์กฐินในขณะนี้นะครับเวลา19 นาฬิกาก็จะได้ร่วมกันฟังพระธรรมเทศนาตามลำดับนะครับแล้วก็พร้อมกันนั้นทางแผนกกวนข้าวทิพย์นะครับกวนข้าวทิพย์หน้าอุโบสถก็จะทำพิธีกวนข้าวทิพย์ในค่ำคืนวันนี้ด้วยนะครับเป็นการเฉลิมฉลองสมโภชองค์กฐินเพื่อให้เกิดความปีติยินดีของท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเพิ่มขึ้นนะครับการเจริญพุทธมนต์การฟังพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์หรือทุกท่านได้สวดด้วยเป็นบุญอย่างยิ่งนะในทานธรรมบทบอกว่ามีกบตัวหนึ่งอยู่ใกล้ศาลาพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ทำวัดเย็นทุกวันมันปีติยินดีผลปรากฏว่าพอตายแล้วได้ไปเกิดบนสวรรค์เทวดาทั้งหลายถามว่าทำบุญอะไรจึงได้มาเกิดบนสวรรค์เขาบอกไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ในขณะที่พระสงฆ์สวดทำวัดเช้าเย็นฟังโดยตลอดไม่ขาด ผลปรากฏว่าได้ไปเกิดเป็นเทวดานะครับอีกอย่างหนึ่งนิทานท้องบ้านบอกว่ามีวัดหนึ่งตั้งอยู่ในกลางเมืองบังเอิญกำแพงวัดน่ะมีที่ตั้งไนท์คลับอยู่ด้วยตอนเย็นมาพระขออภัยผู้หญิงที่บริการหรือเจ้าของสำนักก็ส่งใจมาบอกว่าโอ้ชาตินี้เรายากจนต้องหาเงินเลี้ยงชีพไม่มีโอกาสได้ไหว้พระสวดมนต์เหมือนคนอื่นเขาแต่ทรงใจว่าเมื่อไรเราจะได้ว่างหนอจะได้มาไหว้พระสวดมนต์บำเพ็ญภาวนานะครับอันนี้เป็นส่วนของเจ้าสำนักเขาในวัดเนี่ยเจ้าอาวาสหลวงตาท่านสวดมนต์ทุกวันแต่นั่งภาวนาเนี่ยใจมันไม่อยู่ที่วัดใจมันกลับว่าเมื่อไหร่เนาะเราจะได้ไปเที่ยวในคลับบ้าง ไปเที่ยวสำนักบ้างผลปรากฏว่าบังเอิญตายพร้อมกันนะครับยมบาลสั่งให้หลวงตาลงนรกสั่งให้ผู้หญิงเจ้าสำนักขึ้นสวรรค์โอ้เถียงกันใหญ่เลยบอกโอ้บันทึกผิดหรือเปล่าท่านเปิดดูบอกไม่บันทึกไม่ผิดผลปรากฏว่ายมบาลก็เลยเปิดให้ดูแต่ละวันเนี่ยท่านที่ต้องลงนรกเนี่ยหลวงตาเพราะอะไรเปิดให้ดูโอ้ร่างกายทำวัดอยู่ในวัดทำสมาธิแต่ใจมันไปอยู่ไหนครับ ส่วนเจ้าของไหนครับใจเขาทำงานเรื่องนั้นแต่ว่ากายเขาทำเรื่องนั้นแต่ใจเขาพะวงอยู่กับพระไหว้พระสวดมนต์ประจำเพราะฉะนั้นใจสำคัญท่านมาวัดแล้วเอาใจมาด้วยพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพุทธพจน์สอนให้จำง่ายๆเวลาท่านไปสอนคนเฒ่าคนแก่ท่านจะสอนว่าถ้าปล่อยก็ว่างถ้าวางก็เบาถ้าเอาก็หนักถ้ารักก็โศกถ้าไปโรคก็ไปหาหมอถ้าโอ้ท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านครับนะ
กันเทศท่านใดจะใส่กันเทศกันเทศนี้จะเป็นการร่วมบำเพ็ญบุญหลวงปู่บัวเกตท่านจะทอดกฐินวันที่4ก็ขอถือโอกาสแจ้งกำหนดการกฐินวัดบางกืดกิตติธรรมว่าวันที่4 7:30 นาทีถวายภัตตาหารเช้าที่วัดหลวงปู่บัวเกตนะ8 นาฬิกาพระสงฆ์พร้อมแล้วจะได้อัญเชิญองค์พระพุทธรูปประธานโบสถ์ขึ้นประดิษฐานบนแท่นแก้วพระสงฆ์จะเป็นชัยมงคลคาถาต่อจากนั้นจะได้ทอดกฐินเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดร่วมอนุโมทนากันเทศกับหลวงปู่ก็จะเป็นการร่วมการทอดกฐินกับหลวงปู่ท่านด้วยนะครับหลวงพ่อดีกว่านะหลวงพ่อเลยง่ายครับท่านผู้ชนทั้งหลายบัดนี้ใกล้เวลาที่จะได้เริ่มพิธีทางศาสนาแล้วท่านใดจะมาก็ขอมาร่วมฟังพระสงฆ์เจริญของสมโภชองค์กฐินนะครับนี่ศรัทธาตอนนี้ไปเราจะได้เริ่มอันดับแรกขอเชิญชวนท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายทำบุญให้กับตัวเองเรียกตัวเองมาอยู่ที่ตัวเองนะครับและตอนนี้ไปขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งอยู่ในความสงบเป็นบุญอย่างยิ่งโบราณบอกว่าถ้ามีความสงบจะพบกับบุญถ้าปล่อยใจให้ว้าวุ่นบุญมันบินหนีไปเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ขอให้ทุกท่านตั้งอยู่ในความสงบบุญจะเข้าตัวท่านจะลุกจะเดินจะทำธุระทำด้วยความเงียบๆคือสงบกายสงบวาจาไม่พูดกันแล้วเว้นผมคนเดียวสำคัญสงบใจกับพิธีการต่างๆให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับตอนนี้ครับตอนนี้ไปจะได้ประกอบพิธีไปตามลำดับนะครับ ตอนนี้ไปจะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยโอกาสนี้ก็เรียนเชิญคุณอรวรรณจุทพุทธิเป็นตัวแทนของท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยณโอกาสบัดนี้ก็เรียนเชิญครับได้ครับครับพิธีการทางศาสนาพุทธเวลาจะเริ่มพิธีอะไรต่างๆเราจะจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยท่านบอกว่าคุณพระพุทธสุดเลิศล้ำคณนาคุณพระธรรมนำพาให้สูงส่งคุณพระสงฆ์ดำรงตนมั่นดีแล้วบอกแก่ปวงชนครับโอกาสแบบนี้คุณอรวรรณจุทพุทธิ
จะได้เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยขอให้ทุกท่านได้ประนมมือเพื่อบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับและขอเรียนเชิญคุณวรินดาโนคำได้จุดเทียนที่น้ำพระพุทธมนต์ขอเรียนเชิญครับคุณวรินดาโนคำครับหนึ่งตอนนี้ไปขอเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยว่าพร้อมกันเลยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกับก็ทุกท่านตั้งใจสมาทานเบญจศีล มะยังพันเตติสระเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตติสระเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิมะยังพันเตติสระเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิทังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สรณะธรรมนังไนติตัง อามะพันเต ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อมินนาดานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาดาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาดาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัจจปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปดานิสีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภคสัมปดาสีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย สาธุวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตังปรูธมังคารังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาศายะปริตังปรูธมังคารังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาศายะปริตังปรูธมังคารังสมันตาวาเรสุวัตระกชันตุเดวตาสัทธมังมุนิราชสาสุนันตุสักกโมกดังสักเกกาเมจารูเปกิริสิกรตเตอารามวัตุมหิเขเตภุมมาจยันตุเดวาชระธระวิสเมยักขคันทับบนาการ
ทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนาการโรอายัมหดันตาธรรมสวนาการโรอายัมหดันตาธรรมสวนาการโรอายัมหดันตามันไม่ยังบุตทัสสะโตวะโตปุปภานามะคารังคโรมาเตทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยมยังสรณะคัมมนาปะทังปนามาเตสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหนตุสัพพดานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหนตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหนตุสัพพดามหากาวนิโกนาโทอัฏฐยาสัพพปานินังโพเรตาวาปารมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัฏฐวังมหาการุณิโกนาโทหิตายาสัพพปานินังโพเรตาวาปารมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัฏฐวังมหาการุณิโกนาโทสุขายาสัพพปานินังโทเรตาวาปารมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอนะสัจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัฏฐวังโยจักขุมาโมหะมาลาปะกะโทสามังวะบุตโธสุขโตวิมุตโต
มารัสสะปัสสะวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะทังวินัยยังบุทังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทันจาวินายกันจาตันเทจะสะเตจยสิทธิโหตุสัพพันธรายาจาวินาสเมนตุธัมโมทัชโชโยวิยาตัสสะสัทโธดาเสสิโรกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมาธารสธาริสัตาวาโหสันติกะโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสะนามามิโมหะปาดาลังอุปสันตดาหังตันเทจะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันธรายาจาวินาสเมนตุสัทธัมมาเสนาสุขตานุโกโยโลกัสสะปะปุภคิเลสันโตสยังสันตินิโยชโกจาทัตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสิรทิเทงตันเทจะสะเตจยสิทธิโหตุสัพพันธรายาจาวินาสเมนตุยังกินจีวิตังทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอธิตถาคเตนะอิดัมปิบุตเถรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุอายังวิราคังอมตังปณิตังนาทาจักขาสักยะมุนีสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิดัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมบุทธาเสโทปริวันนายิสุเจงสมาธิมานันตริกัญญมาโหสมาธินาเตนะสโมนาวิจติอิดัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุกาลาอัฏฐสัตตังปัสสัทธังจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเทดาคินายาสุขตัสสะสวะคังเอเตสุดินนานิมหาปะรานิอิดัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปโยตามนาสะดัลเยนะเนคามิโนโคตมัสสะสนัมเยเทปฏิปตาอมตังวิกัยหามลาธามุธานิบุติงกุจมานังเยดัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวสมิง
เทขีนาปิชาวิรุณหิชันดาเนปันติทิรายะทายัมปะดิโปอิดัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุอะเทวนาจะบารานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังปาติรูปะเทสวะโสจาบุกเบจากตาปุญญาตังอาตาสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคารมุตตมังหูสัจจันจะสิบปัญจาวินโยจะสุเสกิโตสุปาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิโตอุปัฏฐานังพุทธดารัสสะสังฆโหอานาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตมังดานันจะธรรมจริยาจายาตากานันจะสังฆโหอานาวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคารมุตตมังอาหรติวิรติปาปามัจจกานาจะสัญญาโมอาปะมาโดจะธรรมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังยาจานิวาโตจะสันตุทิจักตัญญูตากาเรนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตมังขันติจะโสวะจะสัตตาสามนานันจะดัสสนังกาเรนะธรรมสักกัจจาเอตัมมังคารมุตตมังตาโปจะพระมจริยัญจะอริยสัจจานาดัสสนังเนปานาสัจจิกิริยาจาเอตัมมังคารมุตตมังพุทธัสสะโรกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนะคัมปติอาโศกังวิราชังเกมันเอตัมมังคารมุตตมังเอตาดิสานิกัตวานาสัพพะธรรมาปราชิตาสัพพะทาโสทิกัจฉันติตันเตสัมมังคารมุตตมังเตกรณียมัฏฐะมุตเรนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจาสาโกโอโจจาโสโหโจจาสุวะโจจาสะโมโดอนาติมาเนสันตุสะโกจาสุบาโรจาอาปากิโจจาสัมลาหุกะวุติสันตินดริโยจาอิปะโกจาอาภากาโภกุเรโสอะนาโนกิโทนาจาโพดังสมาจาเรกินจิเยนะวิญโยปะเรอุปวะไดโยงสุขิโนวาเทมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาเยเกจิปานาปุตตะเทตาสาวาทาวรวะอังวะเสสามเดคาวายมัตตาวามัจฉิมารัสสะกาอุคทุราเดทาวายจาเดทาเยจาดุเรวะสันติอวิดุเรโกตาวาสัมมาเวทิวา
สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตานาปะโรปะรังนิโกเปธานาติมันเยภากัสสะทินังกินจิมปฏิฆาสัญญานัญญามัญญาสาดุขมิจฉยามาทายาธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุภเคเอวัมปิสาวะภูเตสุมานาสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจสาปโรกัสมิมานาสัมภาวะเยอปริมาณังโหทังอาโทจติริยัญจาอาสัมภาทังอเวรังอาสัพพตังนิสินโนวาชัยยาโนวายาวาตาสาวิกาตามิโตเอตังสัตติงอาทิตยังพระมะเมตังวิหารังอิทัมมาโมเดียทินจาอนุปกัมมาสิระวาดาสะเนนะสัมปันโนวินัยยะเขดังนาหิจาตุกัปปะสยังปุนาเรติติวิรูปัสเทหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเมชาพยาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจาอาปาดาเกหิเมเมตังเมตังดิปาดาเกหิเมปาเดหิเมมามังอาปาดาโกหิงสิมามังหิงสิดิปาดาโกมามังจาโตปาโดหิงสิมามังหิงสิบะหูปาโดสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพปุตตาจะเกวราสัพเพบัทรานิปัสสันโตมากินจิปาปะมาฆะมาอัมปะมาโนพุทโธอัมปะมาโนธัมโมอัมปะมาโนสังโฆอาหิวิจิกาสตาปาดิอุณนานาภิสารภูโมสิกากาตาเมราคากาตาเมปาริตาปฏิกามันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานังโพชังโพธนิสังฆาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสัทธิโพชังคาจตถาปะเรสัมมาดุเปขะโพชังคาสัตเตเตสัพพดาสินาโมนินาสัมมาดาคาตาภาวิตาบาหุริกตาสังวัตตันเตอภิญญายานิบบานายาจโมทิยาเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเตโหนตุสัพพดังเอกัสสมิงสมาเยนะโทโมคัมลานันจะกัสสปังเยลาเนโดกิเตดิสวาโหชังเคสตเดสยิ
เตจะตังอภินันทิตวาโรกาโมเจงโสตังคะเนเอเตนะสาจาวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอตัสสะธัมมนาจาปิเตนะเยนะปิปิริโตจุนดาเทเรนะตัญเยวะธานาเปตวานาสาดารังสัมโมดิตวาจะอาบาทาตัมหาวุธาเสธานาโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหนตุสัพพดังปาหินาเตจะอาบาทาตินนันนัมปีมเหสินังมากาหาตาจิเรสาวามปัตตาโนปัตติธรรมตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาวิปัสสิสานามัตโตจักขุมันตัสสะสิริมาโตสิกิสะปินามาโทสัพพะโพตานุกัมปิโนเวสัพพุสะนามาโทนาหาตากัสสะตาปัสสิโนนามาโทกาโกสันทัสสะมาราเสนาปมัตถิโนโกนากามนาสะนามาโทพระมานาสะวุสิมาโตกาสะปัสสะนามาโทเวปะโมตัสสะสัพพะทินหังคิราสาสนามาโทสักกายปุตตัสสะสิริมาโตอิมังธัมมมะเดเสเสสัพพะโดภาปานุดานังเยจาปิยะถาโพตังเวปัสสิโสเตชะนาภิสุนามาหันตาวิตัสสารดาเอตังเดวามนุสานังยังนามาสันติโคตามังเวชาจารณาสัมปันนังมาหันตังวิตัสสารดังเวชาจารณาสัมปันนังบุตถังวันทามะโคตามันเตอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณาสัมปันโนสุขโตโรกวิโทอาโนตโรปุริสธรรมสารเทเดวะมนุสานังพุทโธภะคะวะเตสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญโกปัจจตังเวทิตาโปเวนโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาดิดังชาตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคาราสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆพาหุนายโยปาหุนายโยดาเทนายโยอัญชาริการณิโยอนุตรังปุญญาเขตังโลกาสาริอัตติโรเกสีระคุโนตาจังโสเจยโนดยังเทนาสาเจนะกาหามิสัจจกิริยามโนตรังอาวจิตวาธรรมะภะลังสริตวาปุปะเกจิเนสาสายาสัจจกิริยามกาสังสันติปะคาอปาตานาสันติปาดาอวัญจนามาตาปิตาจานิคันตาจาตาเวทาปฏิกามาสาหาสาเจกเตไมหังมหาปัจจาริโตสิกขิมวาเชสิโสราสากริสานิอุตตะกังปัตตวายาทาสิกขิมสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมิติยันดุลนิมิตังอวามังคารัญจาโยจัมมานาโปสกุนาสัสสะโดปาปะกะโหดุสุปินังอาคันตังบุทธานุภาเวนะวินาสเมตโตยันดุลนิมิตังอวามังคารัญจาโยจามนาโปสกุนาสัสสะโดปาปะกะโหดุสุปินังอาคันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตโตยันดุลนิมิตังอวะมังคารัญจาโยจามนาโปสกุนาสัสสะโดปาปะกะโหดุสุปินังอาคันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตโตดุขปัตตาจานิดุขาพยปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวะตาจะอัมเหหิสัมภะตังปุญญาสัมปดังสัพเพเดวานุโมดันตุภะสัมปติสิทธิยามดานังดะดันตุสัตตายาสิลังละขันตุสัพพดังภาวนาภิรตาโหนตุกัจฉันตุเดวตากตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังบาลังราคังพันธามิสัพพโสภวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตาสัพพบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตาสัมปะธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภ
ภาวะโตสัพพมังคารังราคันโตสัพพะเดวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภาวันโตเตท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านขณะนี้พระสงฆ์ทั้งปวงได้โปรดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์เป็นการฉลองสมโภชปงกฐินจุลกฐินของวัดสันติธรรมในปีนี้ช่วงนี้ตามกำหนดการนั้นเวลา 19 นาฬิกาหลวงปู่บัวเกศหรือในราชทินานามว่าพระครูวิบูลย์ธรรมกิจจะได้โปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาทราบว่าขณะนี้ท่านกำลังเดินทางมาหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์กับคณะสงฆ์ก็คอยถวายการต้อนรับอยู่ที่หน้าอุโบสถพร้อมกันนั้นที่หน้าอุโบสถก็มีญาติโยมอุบาสิกาอุบาสกกำลังกวนข้าวทิพย์เพื่อรักษาไว้ซึ่งประเพณียันดีงามทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมให้เกิดความสุขใจแก่ผู้ได้ตั้งใจในการจัดให้มีการทอดจุลกฐินในคราวครั้งนี้ท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านครับหลวงปู่บัวเกศท่านจะมาแสดงพระธรรมเทศนาทางคณะศรัทธาจัดต้นกันเทศไว้ด้านหน้าท่านใดจะร่วมอนุโมทนาก็เชิญตามเจตนาศรัทธาและทราบว่ากันเทศกันนี้จะเป็นยอดกฐินของวัดหลวงปู่บัวเกศด้วยนะครับหลวงปู่บัวเกศท่านจะทอดกฐินวันที่4พรุ่งนี้วันที่3นะครับวันที่4นั้นจะเป็นการอัญเชิญองค์พระพุทธรูปที่พระคุณท่านได้หล่อขึ้นเมื่อวันที่31พฤษภาคมมันเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่ท่าน84ปีหน้าตัก49นิ้วนะครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยจะอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนแท่นแก้วในวันที่4จะเริ่มเวลาตั้งแต่ 7:30 นาทีถวายภัตตาหารเช้าแล้วก็ท่านจะได้อัญเชิญพุทธรูปขึ้นสู่แท่นแก้วแล้วก็พระสงฆ์ทั้งปวงรับกฐินตามลำดับอันนี้ก็แจ้งให้ท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับกฐินเป็นสิ่งที่พุทธบริษัททั้งหลายโดยเฉพาะพี่น้องศรัทธามีโอกาสได้ไปร่วมงานกฐินนั้นเดือนหนึ่งเท่านั้นนับตั้งแต่วันออกพรรษาจนกระทั่งถึงวันลอยกระทงวันลอยกระทงขึ้น15ค่ำเป็นวันสุดท้ายต่อจากนั้นใครจะถูกหวยรวยทรัพย์มีแรงศรัทธาอย่างไรจะทอดกฐินก็ไม่ได้แล้วหมดโอกาส1ปีเพียง1เดือนนะครับส่วนวัดนั้นวัดเดียววัดหนึ่งก็รับได้ครั้งเดียวอย่างวัดสันติธรรมทอดวันนี้จุลกฐินอีกอาทิตย์หน้าจะมีผู้มาทอดมหากฐินจะบอกว่าจะถวายยอดเป็น10,000 ล้านก็รับไม่ได้แล้ว ทีนี้กฐินนี้ยังทำให้ได้บุญทั้งสองฝ่ายได้อานิสงส์ทั้งสองฝ่ายเมื่อพระที่อยู่จำพรรษาครบ5รูปในวัดนั้นๆได้อานิสงส์จำพรรษาแล้วต่อด้วยได้รับกฐินจะต่อด้วยอีก1เดือนยกเว้นพระวินัยบางข้อนะครับยกเว้นพระวินัยบางข้อพุทธเจ้าทรงอนุญาตยกเว้นให้ใครพระสงฆ์รูปใดได้อยู่จำพรรษาได้ยกเว้นอานิสงส์1เดือนพอได้รับกฐินเพิ่มอีก4เดือนเป็น5เดือนแต่พระวินัยเบาๆเช่นที่ญาติโยมควรจะรู้เช่น
เวลาโยมศรัทธาจะทำบุญอะไรเนี่ยไปนิมนต์พระสงฆ์ไปทำบุญที่บ้านเจาะจงอาหารไม่ได้เช่นบอกว่าหลวงพ่อพรุ่งนี้ผมจะอาทิตย์หน้าผมจะขึ้นบ้านใหม่ขอนิมนต์หลวงพ่อไปเจริญพุทธมนต์และผมจะเลี้ยงลาบแกงอ่อมนี่นะไม่ได้แต่ถ้าได้รับกฐินอนุญาตให้5 เดือนนับตั้งแต่วันออกพรรษา5 เดือนแต่พ้น5 เดือนแล้วไม่ได้เพราะนั้นเป็นความรู้ที่เอาข้อนี้มาบอกก็คือว่าเวลาญาติโยมไปนิมนต์พระอย่าออกชื่ออาหารสาเหตุก็เพราะว่าพอออกชื่ออาหารแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้ากวดลูกเจ้าแย่งกันไปบ้านนี้ถวายน้ำพริกไม่ไปถวายกินลาบดีกว่าเนี่ยอันนี้ผมพูดเล่นนะอาจจะจริงก็ได้ในสมัยพุทธกาลละ มันเป็นไปได้พระพุทธเจ้าบัญญัติพระวินัย227 ข้อของพระสงฆ์เนี่ย311 ข้อของนางภิกษุณีเนี่ยล้วนแล้วแต่เกิดเหตุซะก่อนแล้วจึงบัญญัติไม่มีคำว่านั่งเทียนแล้วบัญญัติก่อน1 2 3 4 5เมื่อเหตุใดเกิดขึ้นญาติโยมตำหนิติเตียนพุทธเจ้าถึงบัญญัติแล้วองค์แรกน่ะไม่ผิดศีลองค์แรกไม่ผิดศีลยกเว้นนะครับอย่างนี้ไม่ได้นั่งเทียนหรือสภาเขียนอย่างสภาสานิติบัญญัติเขียนกฎหมายนะครับไม่นานมานี้ก็โดนด่าจะให้เก็บภาษีหมาอย่างนี้เป็นต้น ปีที่แล้วก็จะให้เขายศจิไม่ให้นั่งรถกระบะมันนั่งเทียนขายมันไม่ดูความจำเป็นของคน แต่พุทธเจ้านี่เกิดเหตุแล้วคนติเตียนว่าพระทำอย่างนี้ไม่ดีแล้วก็บัญญัติแล้วองค์แรกนั่นนะที่ผิดนั่นนะยกเว้นไม่ผิดศีลไม่มีการย้อนหลังแต่ต้องต่อไปปฏิบัติต่อไปนะครับอันนี้คือเว้นพระวินัยบางข้อจำนวน5 ข้อแรกที่ผมว่าเวลาไปนิมนต์พระออกชื่ออาหารไม่ได้แต่ถ้าจำพรรษาได้1 เดือนยกเว้นถ้าได้รับกฐินยกเว้นอีก4 เดือนรวมเป็น5 เดือนนะครับหรืออีกข้อหนึ่งพุทธบัญญัติพุทธเจ้าว่าพระสงฆ์ต้องรักษาไตรจีวรไตรจีวรก็คือสบงที่พระนุ่งเหมือนผ้าถุงโยมนะเรียกว่าสบงจีวรคือที่คุมและสังฆาติ3 ผืนนี้ปกติพระจะไปที่ไหนต้องเอาไปด้วยแต่ถ้าได้รับกฐินเนี่ยรับพระจำพรรษารับกฐินยกเว้นไว้5 เดือนไปไหนไม่ต้องเอาไปครบ3ก็ได้เอาไปสัก2 สัก 1นะครับโยมบางท่านไม่รู้จักว่าผ้าที่ท่านนุ่งพูดจีวรสบงสลับกันหมดสบงคือเหมือนผ้าถุงที่ผู้หญิงนุ่งจีวรคือที่ห่มสังฆาติที่ท่านหลวงพ่อพาดบ่า2 ชั้นนะมันจะต่างกันจีวรชั้นเดียวสังฆาติเนี่ยผ้า2 ชั้นเย็บติดกันเลยพระพุทธเจ้าทดลองว่าพระใส่แต่สบงหนาวมากมีจีวรผืน 1ทดลองหนาวไม่ไหวซ้อนอีกผืน 1เป็น2 ชั้นไม่ไหวก็เลยบัญญัติสังฆาติ2 ชั้นจีวร1 ชั้นเป็น3 ชั้นสู้ความหนาวได้นะครับ3 ผืนนี้เรียกว่าไตรจีวรนะครับไตรจีวรผ้าไตรที่เราไปซื้อจะบวชพระต้องเป็นผ้าไตรนะครับถ้าจำไม่ได้เนี่ยสบงสับสบรเนนวัดเจดีย์หลวงขึ้นไปทากำแพงทาสีกำแพงตกคางนี่มันไปคูดกับกำแพงแตกก็พาไปโรงพยาบาลแต่เลือดเนนก็เต็มจีวรเนาะเต็มจีวรหมดพอเข้าไปโรงพยาบาลสวนดอกสมัยก่อนนางพยาบาลบอกเน้นถอดสบงเน้นก็งงใหญ่เลยอะไรอย่าถอดสบงเน้นนี่บอกฟังนะบอกให้ถอดสบงจริงๆตั้งใจให้ถอดจีวรมันเพื่อนไปบังคับเน้นถอดสบงเน้นก็งงใหญ่เลยเกิดถ้าเน้นถอดจริงๆก็จะได้ล่นกันนะเนาะนะครับเพราะฉะนั้น
เวลาพระไปที่ไหนเนี่ยท่านจะเอาไปครบ3 ผืนแต่ถ้าหากรับกฐินเนี่ยเอาไปผืนใดผืนหนึ่งได้นะครับยกเว้นพระวินัยที่ผมบอกเนี่ยถ้าจำพรรษาเนี่ยยกเว้นอยู่5 ข้อ 1 เดือนนะฮะยกเว้นพระวินัยไม่ผิดศีลหมายความว่าโยมไปนิมนต์พระถ้าพระได้อยู่จำพรรษาได้รับกฐินแล้วเนี่ยเราจะไปบอกว่าท่านอาทิตย์หน้าผมทำบุญนิมนต์ไปกินแกงอ่อมเนี่ยไปฉันแกงอ่อมเนี่ยไปได้รับได้เฉพาะ5 เดือนครับคือถ้าอยู่จำพรรษาได้1 เดือนถ้าได้รับกฐินเพิ่มอีก4 เดือนเป็น5 เดือนนะครับยกเว้นได้ญาติโยมไปนิมนต์พระในช่วงนี้นี่บอกอาหารได้บอกชื่ออาหารได้แต่ถ้าเกิน5 เดือนไม่ได้แล้วนะแต่ต้องเป็นวัดที่พระท่านจำพรรษาและรับกฐินนะทีนี้วัดไหนจะรับกฐินได้เนี่ยพระจะต้องอยู่จำพรรษานั้นอย่างน้อย5 รูป5 รูปขึ้นไปหรือถ้าไม่ถึง5 รูปก็อนุโลมกันต่อกันมารู้สึกว่าจะอนุโลมเยอะเหลือเกินรูปเดียวก็รับได้ พระท่านไม่เอาอานิสงส์แต่โยมดีใจว่าได้ทอดกฐินโยมได้อานิสงส์ นะครับนี่เรื่องกฐินนะครับกฐินดอกมีหลายอย่างนะครับเช่นพระอยู่จำพรรษาไม่ครบเขาเรียกว่ากฐินดอกโยมไม่รู้ว่าโยมได้บุญแต่พระนี่ท่านไม่นึกไม่เอาอานิสงส์ละนะครับหรือแม้แต่กฐินดอกบางครั้งญาติโยมไม่เข้าใจอยากจะพิมพ์ฎีกาให้มันขังก็เอาชื่อเจ้าอาวาสวัดนั้นใส่เป็นประธานบ้างกรรมการบ้างในดอกนะเพราะฉะนั้นท่านลองสังเกตดูฎีกากฐินจะไม่มีชื่อพระวัดนั้นแต่วัดอื่นได้นะอย่างหลวงพ่อวัดสันนิธรรมไปทอดหลวงพ่อแม่ฟางนี่ได้หลวงพ่อเป็นประธานได้แต่ถ้าทอดเองเป็นเจ้าภาพเองวัดตัวเองไม่ได้กฐินดอกไปทอดวัดอื่นได้อย่างวัดเจดีย์หลวงวันที่18เนี่ยโฆษณาพอดีเลย วัดเจดีย์หลวงวันที่18นี้กฐินพระราชทานวัดหลวงนี่ต้องเป็นกฐินพระราชทานเนาะเจ้าพระคุณสมเด็จพระจิรยานมุนีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสจะเป็นเจ้าภาพใหญ่มาถวายคือท่านไม่ได้อยู่วัดเจดีย์หลวงท่านอยู่นั่นขอพระราชทานผ้าพระกฐินมาทอดวัดเจดีย์หลวงวันที่18เนี่ยศรัทธาว่างไปเนอะ จะเอาลงทานไปโดยก็ดี เพราะนั้นนี่กฐินจึงถือว่า1มีโอกาสทำบุญได้เพียง1 เดือนช่วงเนี้ยเสาร์อาทิตย์นี่แย่งกันเป็นเจ้าภาพกฐินแต่ละวัดอย่างวันพรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ไปถามแล้วไม่รู้กี่วัดอันนี้ก็ต้องการความสะดวกให้กับท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ทำบุญนะครับทีนี้กฐินมันก็จะมีอย่างเนี้ยวัดสันติธรรมปีนี้จัดจุลกฐินจุลถ้าแปลตามภาษาบาลีว่าละเอียดหรือย่อยก็คือจะต้องเริ่มตั้งแต่นู่นปลูกได้ปลูกต้นได้ดูปลูกแล้วก็ต้องดูแลรักษาเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะบางครั้งปลูกไปแล้วถูกแมลงกัดถูกอะไรสารพัดก็ดูแลจนกระทั่งมันออกดอกอย่างวันนี้เก็บดอกไปตีดวันนี้ยังไม่เสร็จเลยทั้งปั่นทั้งรีดทั้งทำเป็นได้เรียกว่าจุลกฐินเพราะฉะนั้นจึงมีน้อยไม่จัดกันทุกวัดทีนี้ทั่วไปว่ามหากฐินมหาแปลว่าใหญ่ก็คือหาผ้าขาวมาทอดหรือว่าผ้าไตรมาทอดตามวัดต่างๆอีกกฐินหนึ่งคือผ้าพระกฐินก็คือวัดหลวงต่างๆอย่างเชียงใหม่นี่มี10 วัดวัดเจดีย์หลวงวัดพระสิงห์วัดดอยสุเทพวัดสวนดอกวัด7 ยอดเนี่ยใครจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินวัดหลวงจะต้องได้รับพระบรมราชานุญาตหรือในหลวงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นเจ้าภาพแล้วก็พระราชทาน
ไตรจีวรครอบทอดผ้าแล้วแต่พระองค์ทางวังกำหนดไว้1 2 3มีอะไรบ้างเนี่ยนี่คือกฐินพระราชทานหรือปัจจุบันนี้มีผู้มีศรัทธาทอดกฐินราชวัดราชแต่กฐินวัดราชแต่ว่าขอพระราชทานผ้าจากในหลวงก็ถือว่ากฐินนั้นเป็นกฐินพระราชทานเหมือนกันนะครับทีนี้ก็ถ้าหากว่าวัดนั้นเป็นวัดราชแต่ว่านะครับวัดราชแต่ว่าในหลวงท่านเคารพนอบนบบูชาต่อพระสงฆ์วัดนั้นพระองค์เสด็จไปทอดเองหรือมอบหมายราชวงศ์หรือมอบหมายให้ผู้แทนท่านใดท่านหนึ่งไปทอดอันนั้นเรียกว่ากฐินต้นนะครับกฐินต้นอันนี้เป็นชื่อเรียกนะครับกฐินต้นอย่างวัดหลวงปู่ฟั่นในหลวงทรงเสด็จด้วยพระองค์เองไปทอดกฐินด้วยพระองค์เองเนี่ยเขาเรียกว่ากฐินต้นหลวงปู่สังท่านสงสัยกฐินหลวงปู่ภูเก็ตวันไหนครับอย่างลืมไปเห็นแล้วฮะช่วงเวลาฮะเอากฐินต้นเนาะก็คือในหลวงท่านเคารพนอบนบต่อองค์พระเจ้าอาวาสหรือว่ารูปใดรูปหนึ่งในวัดนั้นท่านไปทอดเองหรือมอบหมายให้ราชวงศ์หรือให้ตัวแทนไปเนี่ยเรียกว่ากฐินต้นเหล่านี้เป็นกฐินนะครับทำไมจึงใช้คำว่าทอดไม่ถวายตอนนี้อย่างวัดสันติธรรมพรุ่งนี้จะทอดตอนนี้กำลังตั้งน้ำมันร้อนๆแล้วคำว่าทอดกฐินทอดผ้าป่าทอดผ้าบางสุกุลนะคือไม่ได้ประเคนเอาไปทอดคือวางไว้เฉยๆผ้ามันมีผืนเดียวอย่างพวกนี้ผ้าจุลกฐินนี่ผืนเดียวกำลังเย็บกันอยู่นะมีผืนเดียวแต่พระวัดสันติธรรมกี่รูป40 กว่าจะให้รูปไหนเพราะฉะนั้นเอาไปวางเฉยๆเอาไปวางแล้วบอกคนกล่าวคำถวายก็บอกว่าทอดกฐินทีนี้ผ้ามันผืนเดียวท่านก็จะพิจารณาภาษาพระว่าอุปโลกพวกนี้ท่านศรัทธามาจะเห็นพอผ้าไปวางปุ๊บพระรูปที่ 1ก็จะว่าเป็นภาษาบาลีอย่างนั้นภาษาองค์ที่ 2ว่าอย่างนั้นอย่างนั้นองค์ที่ 3ว่าอย่างนั้นอย่างนั้นวันที่ 4ว่าอย่างนั้นนี้เป็นความนิยมของฝ่ายคณะธรรมยุทธ์ยังยึดมั่นในภาษาบาลีแต่ถ้าท่านไปวัดบางวัดอย่างคณะใหญ่ท่านจะเป็นภาษาไทยเลยเพียง2 รูปว่าผ้านี้มาลอยจากนภาอากาศมาวางไว้อยู่อย่างนี้อย่างนี้คณะสงฆ์เห็นควรให้ผู้ใดเป็นผู้ครองก็จะออกฉายาหรือราชจินนามนะครับก็2 รูปแต่คณะธรรมยุทธ์ยังยึดมั่นในบาลีใช้4 รูปอุปโลก4 รูป
องค์ที่แรกก็บอกว่ามีผ้าเนี่ยลอยมาจากนภาอากาศมาวางไว้อยู่นี้คณะสงฆ์เห็นว่าผู้ใดควรจะรับองค์ที่สองก็เสนอบอกว่าอย่างนั้นอย่างนั้นองค์ที่สามก็จะบอกว่าองค์เนี้ยควรจะได้รับเป็นพระอุปชายะเป็นพระอาจารย์เป็นเนี่ยท่านจะได้ยินเป็นภาษาบาลีแต่องค์ที่สามเนี่ยจะบอกชัดเจนเลยอิทะอเมหินะบอกว่าองค์เนี้ยควรจะได้รับองค์เนี้ยเป็นพระอาจารย์เป็นพระอุปชาเป็นผู้มีความรู้ในการตัดในการเย็บในการย้อมเป็นคนสั่งสอนองค์ที่สี่ก็บอกเห็นด้วยพระองค์เนี้ยรูปได้พระสงฆ์ก็จะสาธุด้วยกันออกฉายารูปใดรูปนั้นท่านเรียกว่าองค์ครองผ้ากฐินนะครับอันนี้ก็คือใช้คำว่าทอดผ้าป่าก็เหมือนกันไม่ได้ถวายผ้าป่าทอดผ้าป่าพระท่านมาพิจารณานะครับผ้าบางสุกุลทอดผ้าบางสุกุลศพในป่าช้าก็ใช้คำว่าทอดหรือวางคือวางเฉยๆไม่ได้ไปเข็นนะครับทีนี้บางสกุลกับบางสุกุลเนี่ยใช้คำผิดกันถ้าภาษาบาลีเนี่ยสกุลแปลว่านามสกุลคือตระกูลทอดผ้าบางสุกุลถูกแปลว่าผ้าคลุกฝุ่นสมัยพระพุทธเจ้าการฤดูฝนมีกี่เดือน4 เดือนเนาะจำพรรษากี่เดือน3 เดือนอีกเดือนหนึ่งสุดท้ายเนี่ยพุทธเจ้าให้ภิกษุอนุญาตให้ภิกษุไปหาผ้าสบงจีวรเปลี่ยนใช้มา1 ปีแล้วสมัยนั้นไม่มีใครถวายอย่างเนี้ยพระก็จะไปตามกองขยะไปตามป่าช้าไปตามที่เขาทิ้งผ้าแม้แต่พันศพก็ไปแกะเอามาเขาคุมศพก็ไปเอามาขยะที่เขาทิ้งแล้วมันผ้ามันพอดีอยู่ก็เอามาต้มพระวินัยบอกชัดเจนนะต้มเย็บต้มตัดเย็บย้อมเป็นสบงจีวรในสมัยพุทธเจ้าหาผ้ายากลำบากใช้คำว่าไปพิจารณาผ้าบางสุกุลแปลว่าผ้าคลุกฝุ่นเพราะฉะนั้นในที่บางแห่งทอดผ้าบางสุกุลเขาจึงไม่นิยมวางดอกไม้ไม่มีดอกไม้กำกับแต่ทางเรานี่นิยมสวยดอกนี่นิยมกันเหลือเกินความจริงผ้าคลุกฝุ่นก็ไม่ต้องมีดอกไม้ประดับ อันนี้แล้วแต่ความเห็นนะอันนี้ผ้าบางสุกุลก็คือผ้าคลุกฝุ่นครับติดต่อหลวงปู่ผมเดินมามีคนกระซิบบอกอาจารย์ไปพูดคุยขัดตาทับไว้ก่อนนะหลวงปู่ยังมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นเป็นบุญกฐินเนี่ยคนนิยมบอกว่าโอ้เพราะมันกว่าจะหาวัดทอดกว่าจะติดต่อนะครับจ้าอย่างจุลกฐินเนี่ยจองวัดสันติธรรมเนี่ยเป็นปีนะเกินปีก็หาผมได้จองไว้บอกคือมางานกฐินเนี่ยได้เนี่ย4 ปีแล้วไม่ได้มาทั้งหมดมกราแล้วด้วยความจริงวันนี้ถ้ามากับอยู่พุ่นลำปางครับก็เป็นบุญเป็นกุศลถือว่าเป็นสิ่งที่ทำด้วยความตั้งใจไว้นานพระก็ได้เปลี่ยนผ้าสบงจีวรเป็นอานิสงส์อย่างยิ่งนะครับเป็นจึงบอกทุกอย่างทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความปราณีตยิ่งจุลกฐินตั้งใจใจใส่ดูแลทั้งพระสงฆ์องค์เณรช่วยกันก็เป็นบุญสูงสุดสำเร็จที่ใจตั้งใจไว้คนเรานี่เป็นอยู่ได้เพราะบุญท่านจะมาฟังเทศน์หลวงปู่เนี่ยบางคนไม่มีบุญเนี่ยปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้กินยาแก้ปวดแล้วมาไม่ได้บุญมันไม่ให้มารมันขวางนะครับมารมันขวางเพราะนั้นเป็นบุญนะครับโบราณจึงบอกง่ายๆว่าบุญมาวาสนาช่วยป่วยก็หายนายก็รักบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยป่วยก็หนักรักก็นายเพราะฉะนั้นท่านอยู่บอกบุญเนี่ยส่งเสริมให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขมาได้กินได้
อยู่ได้ทนได้นะครับยังบอกว่าเกิดความสุขใจทำแล้วเกิดความสุขใจเป็นบุญทั้งสิ้นแต่ทำแล้วเกิดความเสียใจเป็นบาป เพราะฉะนั้นชาวพุทธเราท่านบอกว่าพุทธเจ้าบอกว่าให้ยึดถือเรื่องกรรมเป็นหลักโบราณท่านจึงให้สอนเสมอว่ากรรมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่มันสนองให้เราสุขหรือทุกข์เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเรามักจะเป็นพุทธผี เจอพระไหว้พระเจอผีไหว้ผีเขาเอาประหลัดขิดมาขายยังซื้อมาแขวนคออีก นะครับก็ยึดมั่นในการกระทำเป็นหลักทำทางกายเรียกกายกรรมพูดทางวาจาเรียกวจีกรรมคิดทางใจเรียกมโนกรรมเพราะนั้นโบราณจึงไม่ให้โทษใครชาวพุทธที่แท้นั้นพอได้รับความสุขความทุกข์โทษตัวเองอย่าโทษไทยทวยเทวาอย่าโทษสถานภูผาย่านกว้างอย่าโทษหมู่วงศาคณาญาติโทษแต่กรรมตนสร้างแต่งให้เป็นเองนะครับนี่คือพุทธศาสนาไม่อ้อนวอนที่เราไหว้พระทุกวันอย่าไปนึกว่าตัวเองอ้อนวอนนะสรรเสริญเท่านั้นนะลองแปลดูว่าพุทธเจ้ามีคุณอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เป็นการสรรเสริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์บทสวดมนต์ใหญ่ๆที่หลวงพ่อนำสวดเป็นคำสอนเป็นพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าไม่มีอ้อนวอนไม่เหมือนศาสนาหลายศาสนาเพราะฉะนั้นศาสนาในโลกนี้ท่านจึงแบ่งเป็นสองคือหนึ่งเทวนิยมเชื่อเทพยาเจ้าเหล่าเทพธิดาว่าตนมีสุขมีทุกข์นั้นเพราะเทวดาทำให้เพราะพระพรหมทำให้อย่างนี้เป็นต้นแต่พุทธศาสนากับศาสนาเต๋าที่ผมรู้เพียงสองเนี่ยรู้สึกยึดมั่นในการกระทำของตนเองเป็นหลักโดยสั้นๆว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่างนี้นะครับอันนี้คือพระพุทธศาสนาที่เราได้เคารพนอบนบบูชาที่เราได้ทำทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาก็ดีเป็นหนทางแห่งทำบุญที่ย่อแต่ถ้าหากโดยพิสดารท่านเขียนไว้ถึง10 ข้อเช่นแม้แต่ท่านเดินไปเห็นขยะใบตองเห็นอะไรที่มันไม่ดีรกรุงรังเห็นเขาล้างกระโถนช่วยล้างเห็นถ้วยช่วยถ้วยลุกไปเก็บอาสนะเป็นต้นอย่างนี้เป็นบุญภาษาบาลีว่าเวยาวัจจะไมบุญช่วยขวนขวายในสิ่งที่เป็นประโยชน์แต่ถ้าเขางัดแงะเราไปช่วยเขานี่ไม่ได้บาปนะ เพราะฉะนั้นท่านศรัทธาสาธุชนมีบุญหลายอย่างแม้แต่การอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักกราบไหว้ในชาติวุฒโธผู้เจริญโดยชาติคุณวุฒโธผู้เจริญโดยคุณเป็นต้นเนี่ยก็บุญละท่านเรียกว่าอัปปัจจยนามัยบุญเกิดจากการอ่อนน้อมถ่อมตนแม้แต่ท่านสั่งลอดสั่งลูกสอนหลานบอกคนอื่นทำดีก็เป็นบุญเรียกว่าธรรมเทศนามัยบางครั้งบอกโอ้ยเราเป็นชาวบ้านเราเป็นผู้หญิงไม่มีโอกาสแสดงธรรมแล้วไม่ใช่ลูกมันสูบบุหรี่บอกว่าอย่าสูบนะนี่ท่านได้บุญแล้วนะกินเหล้าบดีเนอะคนนั้นกินเหล้าบดีนะกินมาเมินตายนะมึงเฮ้ยนะเราได้บุญแล้วนะธรรมเทศนามัยคนอื่นพูดดีเอาไปเป็นข้อคิดสะกิดใจตนเองก็เป็นบุญเรียกว่าธรรมัสสวนามัยตอนนี้ท่านกำลังรอหลวงปู่มาเทศก็จะได้บุญธรรมัสสวนามัยแต่ต้องฟังแล้วรู้เรื่องนะฟังแล้วยิ่งนำไปปฏิบัติอีกมหาบุญ ธรรมัสสวนามัยบุญเกิดจากการฟังธรรมหรือแม้แต่คนอื่นเขาบอกว่าเราอย่างนี้ดีอย่างนี้ชั่วก็เราตั้งใจฟังจริงก็เป็นบุญแต่พุทธเจ้าให้มีศรัทธาแต่อย่าขาดปัญญาถ้าขาดปัญญาแล้วงมงายเชื่อง่ายเขาบอกว่าปลูกต้นไม้แก้กันขโมยก็ซื้อไปปลูกต้นเป็นหมื่นปลูกแล้วจะเป็นเศรษฐีต้นเป็นแสนก็ซื้องมงายต้นไม้มันช่วยตัวเองยังไม่ได้เลย3 วันเราไม่รดน้ำเหี่ยวยอกยับมันช่วยตัวเองมันจะไปช่วยคนได้ยังไงควาย
วัวหมูหมาเกิดมาพิการหน่อยไปจุดธูปไหว้มันทั้งที่เป็นสัตว์นรกยังไม่พ้นจากความเป็นสัตว์นรกไปไหว้กันแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามีศรัทธาแต่ขาดปัญญาก็เลยงมงายปัจจุบันนี้ควายออกมา3 ขาเนี่ยโอ้โหมันเป็นคนไหว้มันเลยนะเนี่ย หมูออกมาหัวเป็นเสือเนี่ยโคตรไหว้ไม่ไหว้เฉยๆนะปิดท้องด้วยขูดหนังเขาด้วยเลขอันหยังบ้าง นะครับอันนี้ก็คือมีศรัทธาแต่ขาดปัญญาไตร่ตรองหาเหตุหาผลครับดังนั้นพุทธเจ้าตรัสย้ำนักว่าถ้ามีศรัทธาแล้วอย่าขาดปัญญาท่านใช้คำว่าศรัทธาญาณสัมปยุตถึงจะถูกต้องถ้าศรัทธาญาณวิปยุตก็จะเชื่อทั้งหมดใครพูดอะไรทำอะไรเชื่อหมดก็เลยกลายเป็นงมงายให้เขาหลอกได้นะครับเมื่อสัก30 ปีที่หน้าวัดเจดีย์หลวงตอนนี้เป็นโรงแรมใหญ่เมื่อก่อนนี้เป็นป่าลำไยมีอยู่ปีนึงคนไปเข้าแถวนะเข้าแถวแล้วตัดกระบอกไม้เนี่ยบอกว่าน้ำบ่อยาเกิดขึ้นที่หลังโรงเรียนพุทธิโสพลไปเอากันโหสายสมัยนั้นน่ะขนาดเป๊ปซี่โคลาขวดขนาดกลางเนี่ยยังขวดละ1.50 บาทน้ำขนาดแก้วเนี่ยใส่กระบอกไม้สมัยนั้นตัดกระบอกไม้บอกว่ามันขังด้วยนะบอกคนหาเงินเก่งนะโอ้เอาเป็นแถวเลยหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงหลวงปู่ขันธ์พระธรรมดิโลกแจ้งให้ศึกษาธิการมาไล่ตำรวจมาไล่ล้อมพิสูจน์ไปพิสูจน์มาเป็นส้วมเก่าวัดเชษฐาสมน้ำหน้า ตอนนั้นเป็นวัดโรงเรียนพุทธิโสพลเดี๋ยวนี้คือวัดเชษฐานะครับเจ้าชัยเชษฐาที่มาครองเมืองเชียงใหม่แล้วกลับไปเวียงจันทร์นั่นนะครับวัดเชษฐาเพิ่งมาร้างหลังหลวงปู่บาลีมาแล้วสมัยหลวงปู่บาลีมาพัฒนาวัดเจดีย์หลวง2471นี่ยังมีเจ้าอาวาสรูปหนึ่งหลังจากนั้นไม่นานก็ล้างพอล้างแล้วก็เอาโรงเรียนพุทธิโสพลจากวัดเจดีย์หลวงเนี่ยออกจากวัดเจดีย์หลวงไปอยู่วัดเชษฐาก็กลายเป็นโรงเรียนพุทธิโสพลท่านพระครูพุทธิโสพลเป็นผู้ย้ายนะครับทีนี้ด้านหลังเนี่ยมันเป็นวัดเก่าแต่มันเป็นเขตของชาวบ้านเขาออกโฉนดละอยู่มามันก็เลยมีน้ำบ่อซึมขึ้นมานะครับกินกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับมาอีกไม่นานเนี่ยไม่ถึง20 ปีเนี่ยงานนินทขินมีคนเอาปลาไหลเผือกมาแสดงในงานนินทขินตักขายแก้วละ10 บาท10 บาทโอ้ยผลสุดท้ายตำรวจมาจับคนก็กินได้กินดีนะบอกว่าน้ำมนต์ปลาไหลเผือกปลาไหลสีขาวๆนะเอาไปกินแล้วหายโรคหายภัยกินแล้วยังไม่พอใส่ถุงพลาสติกแล้วกลับบ้าน อันนี้คือมีศรัทธาแต่ขาดปัญญาครับพุทธเจ้าถึงได้ตรัสว่านัตถิปัญญาสมาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีคนตาบอดมันสอนคอมพิวเตอร์คนตาดีเป็นปัญญาเนาะปัญญาเป็นสิ่งสำคัญเพราะนั้นเนี่ยท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้ประกอบคุณงามความดีและให้มีศรัทธาในพุทธศาสนาเมื่อได้ยินได้ฟังได้เห็นก็ครับผมครับได้ทราบข่าวว่าการสื่อสารหรือว่าจะหลวงปู่ท่านบอกว่าขออีก5 นาทีจะได้รับข่าวที่แท้จริง
ในช่วงนี้ก็ถือโอกาสแจ้งท่านศรัทธาสาธุชนว่าในวันพรุ่งนี้มีกำหนดการนะครับก็คือในวันพรุ่งนี้7:30 นาทีถวายภัตตาหารเช้านะครับพระสงฆ์สามเณรวันนี้มาจากวัดอื่นก็หลายรูปและอาราธนามาอีก70รูปก็คงจะฉันภัตตาหารประมาณ100 กว่ารูปนะครับ100 กว่ารูปมีพระมหาเถระหลายรูปนะเช่นหลวงปู่ราชเจติยาจารย์93 ปีหลวงปู่บุญส่งพระเทพมงคลโมลีรองเจ้าที่ปรึกษารองเจ้าคณะที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค4 5 6 7 83เป็นต้นนะครับที่มาจำวัดที่นี่แล้วก็มีหลวงพ่อหนูพินหลวงพ่อบุญหนักหลวงพ่อแม่ปางโปรดเมตตามาแล้วนะครับพรุ่งนี้จะมีพระเถระมาฉันภัตตาหารเช้านะครับ100 กว่ารูปหลังจากฉันภัตตาหารแล้วขณะที่พระสงฆ์ฉันเสร็จฉันนะครับท่านตักลงบาตรเสร็จเรียบร้อยลูกศิษย์ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายก็รับประทานอาหารร่วมกันเวลา 9 นาฬิกาเริ่มพิธีบำเพ็ญบุญอุทิศถวายแด่บุรพาจารย์นะครับบุรพาจารย์ก็จะมีหลวงปู่สิมหลวงปู่ทองอินนะครับเป็นต้นแล้วก็ผู้อุปการะคุณทั้งหลายนะครับต่อจากนั้นเมื่อทำพิธีทักษิณานุปทานถวายอุทิศแด่หลวงปู่ทั้งสองแล้วก็จะทำพิธีทอดผ้าจุลกฐินตามลำดับนะครับเป็นจนเสร็จพิธีก็ประมาณสัก10 นาฬิกาเศษก็ถวายภัตตาหารเพลที่พระสงฆ์ท่านฉันภัตตาหารเพลแล้วหลวงพ่อเจ้าวาดก็จะมอบของที่ระลึกให้กับสายบุญสายกฐิน18 สายและเจ้าภาพร่วมสายกฐิน 10,000 บาทนี่นะครับเป็นต้นแล้วก็ส่วนท่านที่เป็นเจ้าภาพผ้าจีวรบริวารต่างๆให้รับของที่ระลึกที่ลงทะเบียนนะครับอันนี้ก็เพื่อความรวดเร็วอันนี้กำหนดการในวันพรุ่งนี้นะครับก็แจ้งให้ท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านเพื่อที่จะได้มาร่วมอนุโมทนานะครับบางท่านก็มาเมื่อเช้านี้ตั้งแต่6 นาฬิกาเป็นต้นมาครับบางท่านโดยเฉพาะศรัทธาวัดหรือเจ้าหน้าที่จากที่นี่โอ้เหนื่อยมาตลอดทั้งพระสงฆ์เนาะหลายอาทิตย์เนี่ยจะเห็นได้อย่างเครื่องบวงสรวงเครื่องบวงสรวงที่ตั้งอยู่ไม่รื้อบวงสรวงแล้ววันนี้ที่เอาไว้อยู่ก็เพื่อให้ท่านศรัทธาสาธุชนมาพรุ่งนี้จะได้เห็นว่าเครื่องบวงสรวงบูชาเทพยาเจ้าเหล่าเทพธิดาที่จัดเนี่ยยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับยิ่งใหญ่กว่าจะได้อย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดา ต้องได้รับความกำลังจากทุกท่านนะกำลังทั้ง5ของคนเรามานี่หมดเลยกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังปัญญาสุดแล้วก็กำลังบริวารกำลังบริวารก็สำคัญนะคนไม่มีบริวารนี่ทำอะไรเสร็จช้าจะยกโต๊ะตัวหนึ่งเรียกคนมาช่วยลำบากและคนไม่มีบารมีทางบริวารก็เป็นกำลังอย่างหนึ่งพุทธเจ้าตรัสนะครับบอกบริวารนี่สำคัญถ้าคนที่มีบารมีทางบริวารนี่ทำอะไรไม่ต้องเอ่ยปากไม่ต้องขอใครเขาหลั่งไหลกันมาช่วย วัดสันติธรรมมีงานเต็มวัดเนี่ยไม่ต้องไปเกณฑ์นะ เรียกว่ากำลังบริวารมาเพราะน้ำใจมีบริวารหนีเพราะน้ำใจลดบริวารหมดเพราะน้ำใจแห้ง น้ำใจก็สำคัญเป็นสิ่งที่ให้กันโดยที่ไม่มีค่าไม่มีราคาสินจ้างรางวัลอะไรแต่มีน้ำใจนะครับอันบอกว่าน้ำป่าน้ำเขาน้ำเต้าน้ำคลองก็เป็นรองน้ำใจน้ำพึ่งร้อยไหหรือจะสู้น้ำใจของคน
เพราะนั้นทุกอย่างสำเร็จด้วยกำลังนะครับกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังปัญญากำลังบริวารนะครับทุกอย่างรวมกันแล้วจุลกฐินวัดสันติธรรมสำเร็จพรุ่งนี้ทอดจุลกฐินครับหลวงพ่อท่านเป็นเจ้าอาวาสต่อจากหลวงปู่สิมขออภัยหลวงปู่ทองอินหลวงปู่สิมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นตั้งแต่เป็นสามเณรมีสามเณรตอนนั้นปฏิบัติหลวงปู่สิมอยู่2 รูปหลวงปู่สามเณรสิมกับสามเณรจามก็คือหลวงปู่จามพออายุ17-18หลวงปู่จามลาสิกขาหลวงปู่สิมได้อุปสมบทเป็นพระแล้วก็อยู่ป่าเขาลำเนาไพรเรื่อยมาหลวงปู่จามไปครองคฤหัสถ์อยู่พอสมควรหลวงปู่กำลังเดินทางมานะท่านอยู่ที่ไหนอย่าไปนึกว่าคอยอันนี้หลวงปู่สิมผมเป็นเนนเล็กอยู่วัดเจดีย์หลวงแล้วหลวงปู่ทองสุขเอาผมมาไว้วัดเจดีย์หลวงกับหลวงปู่คำบ่อเสร็จแล้วก็มีอยู่คืนหนึ่งหลวงปู่สิมกับหลวงปู่ทองสุขหลวงปู่สิมท่านจะไปลาออกจากเจ้าอาวาสผมอยู่กุฏิหลวงปู่เจ้าคณะอำเภอหลวงปู่พุทธพจน์หลวงปู่จันทร์หลวงปู่สิมกับหลวงปู่ทองสุขก็ไปนั่งคอยหลวงปู่จันทร์หลวงปู่พุทธพจน์เนี่ยไปเทศข้างนอก3 ทุ่มแล้วหลวงปู่จันทร์ยังไม่มาก็มีผมหลวงปู่สิมหลวงปู่ทองสุขผมเป็นเนนคอยปฏิบัติท่านหลวงปู่ทองสุขก็บ่นขึ้นมาว่าโอ้ท่านเจ้าคุณนี่ไปไหนนานเหลือเกินเนาะป่านนี้ยังไม่มาหลวงปู่สิมซัดขึ้นทันทีเลยอยู่ที่ไหนอย่าเป็นนึกว่าคอยนั่งที่ไหนให้รู้ว่าที่นั่นแหละคือบ้านเรา คติจากครูบาอาจารย์ไว้นะหลวงปู่สิมว่าอย่าไปถือว่าคอยให้ถือว่านี่คือบ้านเราอันนี้ก็เป็นคติเวลาผมไปคอยคิวธนาคารนานๆผมนึกถึงผมก็ไม่โกรธนะ ไม่รำคาญเอาภาวนาอีกอันหนึ่งหลวงปู่แหวนท่านนั่งฉันข้าวอยู่ท่านนั่งฉันข้าวแล้วผมก็ไปแล้วหลวงพ่อหนูบอกว่าดูหลวงปู่นะผมก็คุยกับท่านไปคำหนึ่งผมถามท่านว่าเมื่อก่อนไม่เรียกหลวงปู่ท่านอาจารย์ฉันนะยังลำพ่องหลวงปู่แหวนมองหน้าผมยังตำวันนี้ยังจำตาสายตาท่านมองผมนะท่านมองท่านบอกว่ากินนะยังจะเป็นนึกว่าลำบะลำมันล่อเข้าลงคอกับปอกะแล้วโอ้โหตั้งแต่นั้นผมจำเลยพักศรัทธาพักก่อนก็ได้เนี่ยหลวงปู่กำลังเดินทางมาแน่ๆนะครับห้ามปิกเนอะข้าเจ้าไปห้องน้ำ3 ชั่วโมงยังมาเถอะเดี๋ยวหลวงปู่มาศรัทธาไปไหนมดนี่เดี๋ยวหลวงปู่มาแผ่วละหันศรัทธาเก่าคนมาละเข้าห้องน้ำพักผ่อนจุลกฐินนี่นะเขาจะเรียกกวนเข้าทิพย์ดูแลอย่างคืนหุ้งเลยนะครับแล้ววันพรุ่งนี้หลังจากทอดกฐินแล้วจึงจะลามงคลขนมนี่ถ้าจะไม่ได้ก็หาบูดเห็นแล้วกันแต่ส้มผลไม้ยังมีอยู่ถ้าทาไปห้องน้ำไม่ยิงอยู่ตรงนี้เนาะแล้วตรงนี้ยังใจได้อยู่เนาะติดทางใต้นี่นะก็ยังใจได้เนาะถ้าทาไปห้องน้ำได้2 ตี้ทางนี้ก็มีทางเพก็มีนะครับนั่งรอเตียวมีกาแฟมีน้ำยาสมุนไพรของท่านอาจารย์มหาไพรท่านบักบั่นไปตามป่าเขาลำเนาไพรไปถึงเพชรบูรณ์บึงกาฬพุ่นน่ะได้มา22 อย่างหม้อนึ่งใส่22 อย่างต้มกินแก้เจ็บหลังเจ็บเอว
ช่วงนี้กฐินก่อนศรัทธาไปทอดกฐินหลายที่เนาะที่ผมจำได้ก็18วัดเจดีย์หลวงกฐินพระราชทานวันที่10นี่ไผที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหมูวัดเทพเนรมิตวันที่21เมื่อคืนเพิ่นทำบุญถึงหลวงพ่อหมู22เมื่อเจ้าครับพฤศจิกายนนี่นะหลวงพ่อหมูบ้านห้วยไร่วัดเทพเนรมิตเนาะศรัทธาหลายท่านก็ไปเพิ่นก็เป็นพระสงฆ์มีผู้เคารพนับถือนักนะครับห้วยไร่ต่างไปเสมิงน่ะเลยบ้านฟ่อนไปน้อยหนึ่งนะครับเลยบ้านฟ่อนเลยกฤษดาดอยนั่นน่ะเลยน้อยกฤษดาดอยนี่แทบจะว่าอันเดียวกันกฤษดาดอยอยู่ซ้ายวัดเทพเนรมิตเลยขึ้นไปอยู่ขวาครับแล้ววันที่24นี่จะเปิดวัดแห่งวัดหนึ่งเป็นสาขาวัดเจดีย์หลวงถือโอกาสบอกเลยเนาะ25ไม่ใช่24ขอโทษที่หมู่บ้านอาแลนด์เก่าตอนหลังเขาเปลี่ยนชื่อเป็นลักชัยนะครับต่างไปดอยสะเก็ดเวลาเขาไปทางดอยสะเก็ดเนี่ยไปกลับรถที่ครุสภาย้อนมาเห็นน้อยนะเจริญมอเตอร์เชียงใหม่เนี่ยมีศรัทธาถวายที่ดินที่วัดเจดีย์หลวง7ให้ตอนนี้ได้ลงปราบที่วางศิลาฤกษ์เสาประตูหัวและกุฏิขึ้นละ4หลังวันที่25 9 โมงจะวางศิลาฤกษ์สร้างศาลานะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดวัดใหม่วัดหนึ่งนะครับสาขาวัดเจดีย์หลวงวันที่26เมื่อเจ้าทำบุญถึงหลวงปู่พุทธพจน์ที่วัดนั้นนะเปิดโอกาสไปทำบุญที่เปิดวัดใหม่นะครับท่านศรัทธาท่านใดอยู่ใกล้หรือว่าจะไปร่วมอนุโมทนาเปิดวัดใหม่เพราะว่าหมู่บ้านนั้นบอกมีวัดบ้านหลักชัยนะครับพอไปกลับครุสภามาแล้วจะผ่านมาจะเจอหลักปันแล้วก็หลักชัยแล้วก็เมฆกวงนะครับอยู่บริเวณนั้นนะอยู่ทางลูกทางดอยสะเก็ดมาอยู่ซ้ายมือครับก็ขอแจ้งท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายหลวงปู่สิมหลังจากที่เพิ่นขึ้นมาเมืองเชียงใหม่ตาเวหาหลวงปู่มั่นก็ไปตันหลวงปู่มั่นอยู่ที่วัดป่าจันมั่นปัจจุบันเนี้ยก็ไปฟังธรรมหลวงปู่มั่นนะครับเสร็จเรียบร้อยก็ปิกมาหลวงปู่สิมก็มาอยู่จำพรรษาที่วัดโรงธรรมสามัคคีปี2483 84 85 86ก็ไปอยู่ที่ถ้ำผาพวกจอมทองที่ไปอยู่ถ้ำผาพวกเนี้ยเจ้าชื่นสิโรรสที่วัดอุโมงค์เนี่ยเพิ่นไปลบสงครามที่หั่นตอนนั้นสงครามโลกนะครับพอสงครามเบาแล้วก็นิมนต์หลวงปู่สิมมาจำพรรษาที่ประเดี๋ยวเนี้ยที่บ้านของฝรั่งประเดี๋ยวนี้เพิ่นยกคือเป็นอย่างก็จำไม่ได้วัฒนธรรมก็อย่างเนี้ยเป็นบ้านยังมีอยู่นะหลวงปู่สิมก็มาจำพรรษาหั่นก็บังเอิญหลวงพ่อท้องอินเนี่ยโตขึ้นมานะครับเป็นฆราวาสก็มาอยู่จำพรรษาที่บ้านนั้นนะก็มีหลวงปู่สิมหลวงปู่จามหลวงปู่เฟื่องหลวงปู่น้อยนะครับจำพรรษาที่หั่นเสร็จแล้วก็สงครามโลกเลิกในปีนั้นก็บวชหลวงพ่อท้องอินนะครับหลวงพ่อท้องอินพระนิพพีพิสารคุณเจ้าอาวาสวัดสันติธรรมรูปที่2นะบวชนะครับแล้วก็เรียนนักธรรมที่วัดเจดีย์หลวงนะครับจนได้เป็นมหาปรริญญาที่เพชรบูรณ์แล้วก็พลิกขึ้นมาเชียงใหม่นะครับหลวงปู่สิมก็ในระหว่างที่เปิ้นอยู่วัดโรงธรรมก่อนนั้นเนี่ยคนไปฟังเทศน์เปิ้นนักสมัยนั้นพระที่จะเทศน์เป็นฝ่าย
ปฏิบัติแล้วก็เทศปฏิภาณนี่มีน้อยคนก็ไปฟังกันนะครับแม่แสงชินวัตรซึ่งเป็นอย่างท่านทักษิณนี่นะเป็นยายกันเนาะเป็นย่านะครับแม่ของคุณเลิศชินวัตรโอ้คนสร้างวัดโรงธรรมสามัคคีแต่หลวงปู่สิมไปอยู่ที่บ้านที่เปิ้นไปรบสงครามจะปิกมาก็แม่แสงเนี่ยชวนศรัทธามาฟังเทศอยู่สันกำแพงแต่ชวนคนในเมืองประเทศแม่คิมเป็นเพื่อนกับแม่แสงเพื่อนรุ่นน้องชวนแม่แสงชวนมาฟังเทศนี่บอกมาฟังเถอะมัวกล้ามัวขายใครมาฟังเทศหลวงปู่สิมก็ติดใจมากันจ้างคนให้เงินนะจ้างคนให้เงินเอาสตางค์ให้คนให้เงินเป็นญาติกันเนี่ยไปฟังเทศนะไปฟังเทศก็มาเขาอย่ามาติดใจหลวงพ่อสิมเทศคนให้เงินก็ไปฟังปิ๊กมาบอกกำนี้อดมาได้ละแม่คิมก็ไปฟังแล้วก็ติดอกติดใจไปฟังถึงวันทีนี้เจ้าของบ้านเพิ่งก็จะมาจะปิกสงครามเลิก88เนาะสงครามโลกเลิกคำนึงที่หลวงปู่ที่สิมเทศบอกว่าเจ้าของคนจะปิกมาแล้วบ้านนี้จำภาษาบ่ได้ละเน้อศรัทธาฟังเทศอยู่เนี่ยเต็มบ้านเนี่ยนกหนูนกมันบ่มีมือตีนก็บ่มีมีดก็บ่มีแต่มันยังแปลงห้างได้ฮะศรัทธาแปลงวัดฟังเทศฟังธรรมสักวัดบ่ได้ก็ว่ากรรมนี่นะครับมันไปกินใจแม่คิมก็เลยตื่นเช้ามานี่เอาแหวนไปขายได้ตังค์ปันหนึ่งสมัยนั้นเนาะแล้วก็ไปบอกพี่บอกน้องสอบตี้พอดีเจ้าของตี้เนี่ยมันขายแบบศรัทธาขายให้เพิ่นก็ซื้อแล้วเพิ่นยังเป็นเจ้าศรัทธาแปลงกระต๊อบน้อยๆขึ้นหลวงปู่อยู่ตั้งท่านมาก็หลวงปู่สิมปีแรกนะมีพระมาจำพรรษานักนะพระผู้ใหญ่ทั้งนั้นหลวงปู่จามหลวงปู่หนูหลวงปู่เฟื่องหลวงปู่โหสปะหลวงปู่นะครับมาจำพรรษาเป็นปฐมฤกษ์ก็เลยเจริญรุ่งเรืองมาโดยลำดับหลวงปู่สิมก็สร้างจนได้เป็นวัดนะครับปี90แล้วก็สร้างโบสถ์ที่สร้างมึนที่สุดนะแต่ว่าแข็งแรงที่สุดดาดฟ้านี่บัดเจ็บตีไหมนะครับรอหนาแป้งผมเป็นละอ่อนไหมมานี่เป็นยังปู่ศาสตร์ตั้งลุ่มนั่งเต้นหลวงปู่สิมก็นอนในนั้นในโบสถ์นะครับ จนกระทั่งหลวงปู่สิมไปรักษาการท่านหลวงพ่อลีท่านพ่อลีมรณภาพหลวงปู่สิมก็ไปรักษาการเจ้าอาวาสตอนหลังมารักษาการเจ้าอาวาสวัดสุทธาวาสสกลนครแห่ง2509หลวงปู่ป่วยเรื่องเกี่ยวกับไตก็ให้พักผ่อนก็ปิกมา2510ก็ไปอยู่ที่ถ้ำป่องแต่ว่าถ้ำป่องนี่เปิ้นเยอะปะตั้งแต่ปี04ยามแล้งเนี่ยหลวงปู่ท่านจะไปอยู่ที่หั่นนะครับทุกแล้งหลังจากแต่ก่อนนี้อยู่ถ้ำปักเปียงนะครับปี06ผมไปเดือนมีนาตอนนั้นเป็นละอ่อนโดยหาหลวงปู่เปลี่ยนกับหลวงปู่ประสิทธิ์มาเดียวอยู่กับหลวงพ่อเปลี่ยนนะวัดหลวงพ่อเปลี่ยนไปที่ถ้ำป่องโอ้ต่างห้องน้อยเดียวแล้วเขาไปแปลงที่หลวงปู่สิมนอนเนี่ยสูงสักหมอกเพียงเอวเนี่ยไม้ไผ่เพิ่นก็นอนนะคนเดียวเพิ่นจำเจ้ามาพอแจ้งเพิ่นก็จะสบายผ้าคลองเนี่ยเตวลงมาจุ๊บกับพระเจ้าทำปักเตียงไปบิณฑบาตฉันเพิ่นก็ปิกทำป่องนะครับตอนนั้นหลวงปู่เปลี่ยนกับพระก็อยู่ทำปักเตียงเนี่ยนะหลวงปู่สิมปิกทำป่องหลังจากฉันแล้วก็ติ้วน้ำฮ้อนเป็นกระติกนี่นะผมก็ไปส่งเพิ่นปู่เพิ่นก็อยู่คนเดียวของเพิ่นนะครับสักบ่าย4 โมงนี่คือเจ้าไปกันละไปส่งน้ำไปอาบน้ำให้เพิ่น
อันนี้มนต์เพิ่นลงมาที่ลุ่มถ้ำป่องนะที่มันมีน้ำห้วยนะแต่ก่อนไหลลึ่งนะเอาไม้ไผ่พาเกิงแบ่งน้ำลินเพิ่นก็อาบผู้เจ้าก็คัดขี้ใครให้เพิ่นครับจนกระทั่ง2,500อันนั้น206 2510หลวงปู่เพิ่นไปอยู่ที่ถ้ำป่องเพิ่นก็ฮ้องหลวงพ่อทองอินซึ่งเป็นลูกศิษย์เคยบวชกับเพิ่นจนได้เป็นปรริญญาตอนนั้นอยู่ที่ถ้ำผาจลุยป่าแดดเชียงไฮ้ปีกมาเป็นเจ้าว่าก็มาสร้างโบสถ์ต่อจนกระทั่งได้ผูกพัทธสีมาปี13ครับก็หลวงพ่อทองอินเป็นเจ้าวาดด้วยมาจนเป็นเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอและสุดท้ายเป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนและมรณภาพได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูสันตยาธิคุณเลื่อนจากพระครูเป็นเจ้าคุณพระครูเจ้าคุณนพีศรีพิสารคุณนะครับมรณภาพปี47และหลวงพ่อศรีนวลก็เป็นเจ้าอาวาสต่อหลวงพ่อศรีนวลได้มาพัฒนานักเรื่องวัตถุศาลาหลังนี้พิพิธภัณฑ์ที่จำศีลตะกุติปุตังแห่งแทบจะว่าพัฒนาขึ้นบูรณะโบสถ์ตอนนี้บูรณะพระเจดีย์ครับ ก็มีศรัทธาสาธุชนมาถวายวัตถุทายทานถวายภัตตาหารตอนเจ้าไหว้พระถึงวันถ้าจะมีไม่แน่ใจนะผมว่าจะมีวัดเดียวเองก็หาศรัทธาไหว้พระถึงวันก่อนที่เพิ่นจะตักเข้าลงบาตรเนาะถึงวันนะ 7 โมงในศรัทธาวัดสันติธรรมไหว้พระผู้เจ้าก็ตักอาหารลงบาตรศรัทธาไหว้พระจบก็ฮับปอนพอดีฉันทุกวันนะครับอันนี้วัดสันติธรรมนะครับก็เป็นวัดหลักวัดหนึ่งที่เผยแผ่และวัดสันติธรรมได้ทั้งปริยัติพระสงฆ์องค์เนรเรียนหนังสือไปเรียนที่วัดเจดีย์หลวงของเรียนที่วัดก็สอบปรริญญาได้นักปีนี้ท่านมหาสอบได้ปรริญญาสูงสุดก็คือท่านมหาเลขาท่านมหาต้นได้ถึงปรริญญาธรรม5 ประโยคนะครับอันนี้ก็คือฝ่ายปริยัติก็คือศึกษาปฏิบัติก็มีผู้มาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาก็เป็นปฏิบัติและปัจจุบันนี้อย่างก็ของหลวงพ่อวิริยังก็ได้มาอบรมสอนเรื่องสมาธิทั่วประเทศนี้ผมว่านับประท้วนละเชียงใหม่นี่ก็อยู่วัดสันติธรรมวัดป่าดาราพิรมวัดรัชดารามวัดผ้าขาววัดลงธรรมสามัคคีนะครับเนี่ยก็คือเป็นสอนเรื่องวิธีปฏิบัติปริยัติเป็นหนทางปฏิบัติเดินทางถูก ถ้าบ่มีปริยัติก็มักจะเดินทางผิดนะครับเข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ถ้ามีหนทางแล้วมันไปถูกและก็เวยเหมือนกับเอาหูหนทางจะไปสันกำแพงเนี่ยเอาหูหนทางแล้วบึงจู่ๆไปบอกหูเรื่องนี้ไปถึง4 แยกงงแล้วเนอะ ผิดแล้วถูกศรัทธาพักผ่อนตามอัธยาศัยเนาะจะใส่กันทำก็ยังได้อยู่ กันกฐินกันทำเทศกรรมเดียวนะครับผ้ากฐินก็รู้สึกว่าแล้วละกันอันนี้ก็เนาะผ้ากฐินจะเป็นองค์กฐินศรัทธาจะสังเกตได้ว่าองค์กฐินกับบริวารกฐินองค์กฐินก็คือผ้าผืนนึ่งที่ผมว่าตะกี้นะครับฝ่ายคณะสงฆ์ธรรมยุทธ์นี้ยังยึดมั่นโดยใช้ผ้าขาวนิยมทอดก่อนเที่ยงเพราะเปิดโอกาสให้พระเอาผ้าขาวเนี่ยไปตัดไปหยิบไปย้อมเพื่อเป็นสบงจีวรตันวันนี้อย่างมันทุกเนาะ1 วันนะครับปัจจุบันนี้บอกห่วงตะใดแดดก็ดีพัดลมก็มีเตารีดก็ถึงเองตันพอค่ำมาพระสงฆ์มันก็จะลง
ทำพิธีกรรมของเปิ้นแฮมเปิ้นพร้อมอนุโมทนากฐินเสร็จแล้วก็เจริญพุทธมนต์ถวายในหลวงแผ่เมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับอันนี้ก็เป็นกว่าจะเสร็จทุกเจ้านี่วันกฐินนี่เมื่อค่ำได้ไปไหนละ อนุโมทนากฐินก่อนนะครับเป็นเพราะว่าสามัคคีสมัยก่อนนี่บ่มีจักทุกเจ้าตึงวัดเนี่ยมาลงคนเข็มคนเล่มยิบนะครับย้อมคือเสร็จภายในวันนั้นคำว่าวันนั้นก็คือนับตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 โมงเช้า24 ชั่วโมงปัจจุบันนี้เรานับทางฝ่ายทางโลกนับเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนวันหนึ่งเนาะแต่ว่าทางโหรที่ท่านไปดูเลิกษ์ดูยามเกิดเนี่ยโหรบ่เอาตามนั้นน่ะโหรเพิ่นเอา6 โมงเช้ากับ6 โมงเช้าครับอย่างท่านเกิดวันอังคารเนี่ยทางปฏิทินเขียนสมมติว่าท่านเกิดตี 1วันนี้เนี่ยมันใส่เป็นวันนี้วันอย่างวันศุกร์แต่ถ้าเกิดตี 1แต่คืนนี้ทางโหรนี้ยังถือว่าใจวันศุกร์นะวันพัดอยู่ต้องมาหลัง6 โมงเช้านี้จึงจะเป็นวันศุกร์ ต้นกันเทศจะเป็นกฐินโดยถ้าไผ่ยังมาได้หอมก็ตอนเนี้ยว่างเนาะหอมแล้วจะเพิ่มก็เป็นยัง บางคนศรัทธามันถึงหรอกศรัทธามันถึงแต่กี้หอมไปแล้วนะโอ้ไปได้ถวายหลวงปู่บัวเกศกฐินโดยหอมแหม มันเป็นยังประเดี๋ยวนี้2 ทุ่มใจรอแหมสักกั๊มหลวงปู่มานะครับอาจจะผิดพลาดทางนัดอย่างสักบางอย่างนะครับปกติหลวงปู่เพิ่นมาเวนะครับจะพาไปพักไปผ่อนยืดแข้งยืดขาหั่นถ้าบอกเพิ่นก็ลืมไป พร้อมกันเทศหลวงปู่และเป็นกันเทศที่เป็นกันกฐินโดยนะครับ
ติดก็ดูไม่ติดหรอกดีๆลองถามดูครับท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านครับเพราะว่าตอนนี้นะครับท่านพักผ่อนเพื่อคอยฟังพระธรรมเทศนาจากหลวงปู่บัวเกศนะครับก็มาพอตังหน้าอุโบสถนะครับอุบาสิกาวันนี้เป็นอุบาสิกาเต็มตัวนะครับอุบาสกเต็มตัวกวนเข้าติ๊บหรือเข้ามัทุปายาตอยู่เพื่อจะน้อมถวายเป็นพุทธบูชาก็ทำความเข้าใจกับศรัทธาว่าที่ผมบอกว่าอุบาสิกาเต็มตัวอุบาสกเต็มตัวสัญลักษณ์ของความเป็นจะฮ้องว่าฮ้องชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาได้นั้นก็คือรักษาศีล8นะครับถ้ารักษาศีล5นี้ยังบัจจัยอุบาสกอุบาสิกาเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนะครับก็ตอนนี้อุบาสกถือ8พอใจอุบาสิกาถือศีล8ไม่ยิงกำลังกวนเข้าทิพย์นะครับหรือเข้ามัทุปายาตเพื่อจะนำไปพุทธบูชาเข้ามัทุปายาตเป็นเข้าที่พระนางสุชาดาน้อมถวายแก่พระพุทธเจ้าตอนเป็นพระฤาษีสิทธัตถะวันที่พระพุทธองค์จะสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนางสุชาดาได้บนไว้กับเทวดาที่ต้นไม้ประสีมหาโพธิ์เมื่อตอนเจ้าจะไปแก้บนก็นำเข้า49ก้อนนะครับเข้ามาทุปายาตไปถวายก็ไปหันพระพุทธเจ้านั่งบำเพ็ญธรรมอยู่ในใจเข้าใจว่านี่คือเทวดาตัวจริงก็เลยน้อมถวายแล้วพุทธเจ้าก็ทรงรับแล้วก็นำเข้าทั้งถาดทองคำเนี่ยไปที่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราอนุมานาทีครับแล้วก็ตั้งสัจจะอธิษฐานฉันเสวยพอเสวยเสร็จบอกว่าถ้าเราจะได้เป็นพระพุทธเจ้าตามความตั้งใจไว้ขอให้ถาดนี้ลอยขึ้นเหนือน้ำทวนน้ำพระพุทธเจ้าก็ปล่อยถาดทองคำนั่นไหลนะครับขึ้นเหนือผลปรากฏว่าถาดมันไหลทวนน้ำนะครับเสร็จแล้วก็จมลงพระพุทธเจ้าจึงมั่นใจว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าแน่ก็เลยนะครับก็เลยกลับไปนั่งที่ต้นโพบำเพ็ญธรรมวันนั้นเลยตั้งสัจจะอธิษฐานว่าถ้าหากว่าเราไม่บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าในวันนี้แม้แต่เลือดเนื้อกระดูกผุพังก็จะไม่ยอมลุกจากสถานที่แห่งนี้แล้วพระพุทธเจ้าก็นั่งบำเพ็ญธรรมพอไปถึงปฐมยามประมาณ1 ทุ่มก็ได้ญาณปรากฏขึ้นมาในพระทัยของพระพุทธเจ้านะครับเดึกมาก็ได้ญาณแห่มใกล้สว่างก็สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อมีงานมีบุญใหญ่อย่างก็จะมีการกวนเข้าทิพย์เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชานะครับตอนนี้อุบาสกอุบาสิกากำลังกวนกันนะครับกวนเข้าทิพย์กันถ้าจะมาพอมากอยก็ได้เป็นการยืดแข้งยืดขากำลังจะได้ฟังพระธรรมเทศนาจากหลวงปู่อาจจะได้ฟังพระธรรมเทศนาจากหลวงปู่โปรดเมตตาครับว่าตอนนี้กำลังเดินทางมานะครับเพราะฉะนั้นศรัทธาวันนี้ยังบัดเดิกเตื้อฟังปิกเตื้อยืดแข้งยืดขาหายเมื่อยหายปวดแข้งปวดขาแล้วก็เข้าไปนั่งนะครับหลวงปู่มาก็จะได้ฟังพระธรรมเทศนา
ท่านใดที่สามารถติดต่อทางโทรศัพท์ได้นะครับก็ขอแจ้งโดยว่าหลวงปู่แผ่วไหนละศรัทธาจะได้สุขใจเย็นใจใครจะหอมกระถินก็มีโอกาสตอนเนี้ยเนอะว่างมี1ยอดจุลกฐิน2ยอดผ้าป่าไปทอดสร้างโบสถ์ที่ประเทศเยอรมัน3ยอดผ้าป่าเพื่อทนุบำรุงสมทบมูลนิธิสงฆ์วัดโรงพยาบาลสงฆ์มหาราชนครเชียงใหม่รักษาพระอาพาธท่านเจ้าของรถฮอนด้าสีดำพอพานฮอนคูป7098กรุงเทพนะครับขอความกรุณาย้ายรถด่วนด้วยครับลงทานเอาของลงไม่ได้สำคัญลงทาน ท่านเจ้าของรถฮอนด้าสีดำเลขทะเบียนพอพานฮอนคูป7098กรุงเทพขอความกรุณาย้ายรถด่วนด้วยครับผมขอบคุณครับลงทานจากเตรียมของแล้วครับยืนยันแน่นอนหลวงปู่บัวเกศกำลังเดินทางมาเข้าใจอีกว่าอีกไม่นานนะครับ100%มาแน่นอนนะครับทุกท่านนะครับยืดแข้งยืดขาตามสะดวกสบายมาหอมต้นกฐินมาหอมต้นผ้าป่านะครับช่วยกันกวนข้าวทิพย์ชมการกวนข้าวทิพย์จากอุบาสกอุบาสิกาบูชาพระรัตนตรัยในอุโบสถนะครับบูชาบวงสรวงเทพยเจ้าเหล่าเทพธิดาที่ฐานเครื่องบวงสรวงนะครับพอเมื่อยแข้งเมื่อยขาหายแล้วเชิญในอุโบสถในศาลานะครับในศาลาฟังพระธรรมเทศนาอีกไม่นานหลวงปู่จะมาแล้วนะครับ
ครับพี่น้องครับรอแหมสักกัมหลวงปู่มาแน่นะครับพี่น้องก็เตียวไปเตียวมายืดแข้งยืดขาเข้าห้องน้ำน้ำยาท่านมหาไพร22 ชนิดตัวยาบริการท่านตั้งแต่เจ้ามืด กาแฟก็ยังมีโอนตินก็ยังมีนะครับก็รอหลวงปู่ท่านจะมาโปรดเอารอฟังพระธรรมเทศนาเป็นการเพิ่มเติมพลังปัญญานะครับ